Okay, Okay, recording is in so progress. we continue in the part 2 of the intellectual property right course in the digital environment or digital product. So the second part is we will be sharing about the understanding IP law and blockchain business, NFT, smart contract, DeFi, and crypto asset, and what is their relation with the IP law. So we will be answering these 5 questions regard about the blockchain business, and I hope you guys can enjoy the session and have fun and enlightenment and also benefit from the session. So we will start first with the what is blockchain and how it relates to IP law. We can start first with the basic understanding about this. What is the blockchain? So the blockchain, the brief history is to solve the problem about the uh, peer-to-peer payment process, which is usually people pay something and people send money from one part to another part. They're using third party, but using blockchain technology, they don't need third party to make kind of validation on or or writing the transaction as the witnessing the transaction. So with this technology, they can just send the money or pay peer to peer from person to person. Actually, blockchain can work without internet, so they can work usually by the other network. So internet is just make easier for blockchain to run because internet provide this World Wide Web, then and then make people more comfortable and more easier to access this blockchain. So this blockchain is kind of ledger. So ledger that usually if you transaction yeah, to pay something in Amazon or eBay, the transaction will be written in the eBay server or Amazon server. But using the blockchain, this transaction is written in the nodes device. This node is not in the one place, but this nodes in the multiple place. This function is for verification the transaction. So this node basically is just a person or institution that doing nodes for getting reward as the crypto asset. So the crypto asset is the reward for this validator or nodes. And then with this kind of a model, the transaction can happen automatically and will be secure, will be immutability. Because for every transaction, they have timestamp, they have an ID, unique identification. This unique identification will be help uh, to secure this transaction. For example, I transaction today in 1 p.m. 10 minute 30 second, and then next hour in 2 p.m. 2 p.m. there is another transaction. So the another transaction will be attached to the previous transaction, and then go on to the next transaction. It attached to the previous transaction, and so go on, go on, go on. So for if there is someone want to change, want to revise, want to modification, want to
customize or want to fake the transaction in 1 p.m. that I do, they need to change also. They need to modification also. They need to faking also. They need to customize also the transaction in the 2 p.m., in the 3 p.m., and after that. Not only that, they need to also penetrate to this node. For example, for Bitcoin now, it's like, I think it's almost reach 1 million nodes, 1 million person, 1 million institution, 1 million device that need to be penetrated instantly in the same time. And then they need to change all the transaction before that, after that 1 p.m. transaction. So it will be very hard for them to temperate or making fake transaction. That's why it's secure and immutability. And then is transparency also, because this transaction will be displaying in public. It's very easy to trick. There is a public, private, hybrid, and consortium blockchain type. Now we're talking about the public blockchain because we usually hearing about this kind of Bitcoin, Ethereum, Solana. This kind of type blockchain is public blockchain, which is we can see all that transaction live. We can see all that transaction in this ledger publicly, but we don't know who is making transaction. But we know that there is transaction happen there every second. So we can see that if we do transaction in this ledger or in this blockchain type, for example, in Bitcoin blockchain type, because they got rewarded with the Bitcoin, the nodes. That's why we calling the Bitcoin blockchain. If the nodes is rewarded by Ethereum, then we call it the Ethereum blockchain. Then this is called the public, and because of that, it is transparent. It's different from the financial bank that if we send money, 100 million rupiah or $10,000, for example, overseas, it will be take 2 days, 1 days, or maybe more than 24 hours to arrive in this destination. For example, I'm sending money to the USA. And then my money, my record that actually is not my money, but it's recorded because my money will be changed to the recorded as the transaction in the ledger. And then this transaction will be recorded by another bank. And this another bank will be recorded also to the another. Then it will be recorded to the recipient bank. So it is many person, many party that involved in one transaction only. And with blockchain, we just only peer to peer, me and the other. So it will be cut many process. So blockchain is kind of easier person to transfer value from one to another. This is the example of the generation of the blockchain. The first gen is Bitcoin. The second gen is Ethereum smart contract. The third gen is the evolution of this Ethereum. And this is the example of the ledger. The example of Bitcoin Explorer, the first generation. So you can see that we can see many transactions there every minute, and who is doing and who is a miner validator. So this validator has making the validation for this transaction, and then the other also like that. In this Ethereum Explorer, in here we can see smart contract involving. You can see there is two Uniswap 33 router, and then smart contract registration, Shiba Inu token registration, smart contract. These two is meaning we can transaction with the smart contract, not person. So it will be easier for the
platform like Amazon, they can make their own smart contract. But the different from previous process that previously we cannot see Amazon ledger, we cannot see eBay ledger, we cannot see American bank ledger. But with the with blockchain technology, we can see the platform ledger. So it will be transparent. We can know the transaction is success or not. And this is the third gen, and this made from from Indonesia generation about the Fixenium Explorer. So this is many blockchain brand. This is similar like previously in 2000, we're starting the millennium era, that the many Google search, many searching index, many domain like Google, Yahoo, Bing, and then any other brand with this according to Web 2 of providing Web 2 service, and then coming the era, the Facebook, the Instagram, the X, Twitter, etc., etc. It is similar like that. So it's just the history repeat itself. Now we seeing many brand on blockchain, many brand on ledger. So we calling this all is ledger, just different brand. It's just ledger that transparent, immutable, and then secure. So many brand in here. So similar like this. This is a brand in the from millennium era 2000 till 2020. They compete each other, and in here we see now they compete each other to be best ledger, because if they success, maybe many platform will be using their ledger. So this is era called the Web3 era, or world of blockchain business. So like legal like us need to be aware about this. Swift need to be aware about this change of the culture or habit of digital industry. Before we just using business process, digital business model, etc. But now we need to understand blockchain business model, not just digital business model, but we need to understand blockchain business model, because like I said previously, this is the era, and then it will be help. It will be more faster with the improvement of artificial intelligence. So what is this? How it's related to IP law? As you can see that the blockchain is the immutable ledger. With this immutable ledger, and then with the characteristic of transparency and the characteristic of the process that can distinguish originality, distinguish fake, distinguish authentic or not authentic easily using blockchain, then it will be combat counterfeiting and piracy. It will be provide assurance to buyer that I buy the correct or the authentic pro digital product. Will this is be assurance insurance for the seller that their digital product is protected, because it's easily tracking, because every digital product have tokenized IP right. This is the key is tokenized IP right. With this tokenized IP right, every digital product will be easier to track. And if easier to track, it will be easier to sell, easier to buy, easier to making the counterfeiting, combat counterfeiting, and combat piracy. That's it. โอเคก็ช่วงบ่ายนะครับยาวนิดนึงนะครับก็ช่วงบ่ายเราจะมาดูในเรื่องของIP กับเทคโนโลยีใหม่ๆนะครับที่อาจารย์จะพูดก็จะมีพวกบล็อกเชนนะครับสมาร์ทคอนแทรคพวกคริปโตพวก NFT นะครับว่ามันเกี่ยวข้องกับ IP ยังไงนะครับ
นะซึ่งอ่าสักครู่นะครับผมเปิดกล้องนิดนึงครับโอเคก็ซึ่งอาจารย์นะครับก็ได้อธิบายถึงประวัติความเป็นมาของบล็อกเชนก่อนนะครับว่าจริงๆก็เริ่มจากการที่เรามีเรื่องของ financial transaction ก็คือการส่งเงินใช่ไหมครับไปมานะครับนะก็มีการพัฒนา อ่าระบบการส่งเงินที่แต่เดิมมันเป็นการส่งแบบผ่านอ่าสถาบันการเงินใช่ไหมครับนะอันนี้ก็เป็นการผ่านไปยังแบบ peer to peer ก็คือเหมือนกับจากบุคคลหนึ่งไปยังอีกบุคคลหนึ่งโดยตรงนะครับนะโดยอ่าจะไม่ต้องผ่านแบบอ่าตัวกลางอ่ามันก็เลยทำให้การส่งเงินนั้นรวดเร็วขึ้นแล้วก็ง่ายขึ้นนะครับทีนี้อ่าจะเห็นว่าอาจารย์พูดถึงลักษณะของบล็อกเชนว่าจริงๆแล้วเนี่ย มันทำงานโดยปราศจากอินเทอร์เน็ตก็ได้นะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันอาจจะเป็นอ่าสภาพแวดล้อมหนึ่งที่อ่าเป็นระบบหรือเครือข่ายที่ทำงานโดยปราศจากอินเทอร์เน็ตของคนกลุ่มหนึ่งนะครับแต่เพียงแต่อินเทอร์เน็ตเนี่ยมันช่วยให้บล็อกเชนเนี่ยสามารถใช้งานได้โดยคนจำนวนมากขึ้นหรือมันทำให้ facilitate ช่วยในการใช้งานให้มันมีวงกว้างขึ้นเท่านั้นเองนะครับนี้บล็อกเชนโดยหลักเลยนะครับมันมีความ อ่าลักษณะของมันก็คือมันมีอ่า immutability นะครับซึ่งมันแปลว่าไม่อาจเปลี่ยนแปลงได้หรือว่ามันคงที่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราทำธุรกรรมผ่านบล็อกเชนไปมันก็จะถูกบันทึกโดยมีลักษณะของ time stamp นะครับว่าในแต่ละเอ่อรายการเนี่ยนะครับหรือแต่ละการประมวลผลเนี่ยมันไปข้อมูลไปผ่านตรงไหนมี time stamp เพราะฉะนั้นเนี่ยการจะไปปลอมแปลงข้อมูลมันจะทำได้ยากเพราะว่าถ้าเกิดไปปลอมแปลงอันหนึ่งก็ต้องปลอมแปลงข้อมูลในส่วนอื่นๆที่เป็น timestamp อื่นๆทั้งหมดนะครับโดยเฉพาะบล็อกเชนเนี่ยข้อมูลมันอาจจะส่งผ่านหลายโนดนะครับมันไม่มีโนดมีข้อมูลของแต่ละจุดเพราะฉะนั้นข้อมูลวิ่งไปทั่วแล้วมันก็จะบันทึกด้วย timestamp เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรา imagine ว่าบล็อกเชนมันมีคนใช้เป็นล้านนะครับไม่ได้แค่คนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งหรือไม่ใช่แค่เป็นสิ่งแวดล้อมเล็กๆเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยรายการแล้วก็ข้อมูลเนี่ยมันวิ่งไปหลายที่มากมี timestamp ที่แตกต่างกันนะครับในลักษณะของถ้าเราทำเป็นรายการออกมามันก็จะเรียกว่า ledger นะครับก็คือมันจะบันทึกเอาไว้เป็นลักษณะของ ledger นี่ศัพท์ทางบัญชีก็แปลว่าแบบเราแยกประเภทใช่ไหมแยกประเภทบัญชีแต่ว่าในศัพท์ของบล็อกเชนก็คือมันทำรายการมันก็จะแยกเป็นประเภทในแต่ละโนดเอาไว้นะครับฉะนั้นเนี่ยเมื่อข้อมูลวิ่งไปแต่ละที่ก็จะมีการบันทึก timestamp ไว้มันทำให้มัน immutability นะครับแก้ไขหรือยากมากนะครับนะมันจะมีความคงที่นะครับนะแล้วก็เปลี่ยนแปลงยากมันจึงมีความปลอดภัยครับแล้วก็เราจะเห็นข้อมูลว่ามันวิ่งไปไหนหมดมันก็มีความโปร่งใสนะครับระดับหนึ่งจะเห็นว่าอาจารย์บอกว่าการส่งด้วยบล็อกเชนมันรวดเร็วเพราะว่ามันอ่าข้อมูลมันวิ่งไปโดยตรงโดยไม่ต้องแบบมันเหมือนมันมีโนดหลายโนดใช่ไหมครับมันก็จะวิ่งไปยังคนที่เกี่ยวข้องมันต่างจากการส่งเงินโดยแบบแบงก์ทั่วๆไปที่ เราอาจจะใช้เวลาวัน2 วันทำการแล้วเราก็ไม่รู้เลยว่าแบงค์คนไปโปรเซสนะครับแต่อันนี้มันจะมีรายการดูได้แล้วก็มีไทม์สแตมป์ของมันนี่บล็อกเชนเนี่ยมันมีโนดของข้อมูลที่วิ่งไปหลายจุดก็จริงนะครับแต่ว่ามันจะมีส่วนที่แบบมีทั้ง Public มีทั้งส่วนที่มันเป็น private มีทั้งส่วนที่มันคาบเกี่ยวกันอยู่ซึ่งตรงเนี้ยการเข้าถึงหรืออะไรมันก็มีอ่าการเข้าถึงที่แล้วแต่ว่าคุณอยู่ในเซกเตอร์ไหนส่วนตรงไหนครับบางส่วนก็เพอร์มิบางส่วนก็ไม่เพอร์มิให้เข้าไปได้เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้มันก็มีความปลอดภัยในส่วนหนึ่งนะครับส่วนบล็อกเชนเราแยกออกมาเป็นเจนในปัจจุบันก็เป็น3 เจนนะครับเจนว่ามียุคแรกๆเลยก็จะเป็นบิตคอยนะที่เป็นสกุลเงินอิเล็กทรอนิกส์หลังจากนั้นในช่วง2015ก็จะเป็นช่วงเจน 2ก็เป็นอีเธเรียมนะครับนะก็มีการใช้สมาร์ทคอนแท็กเข้ามาแล้วปัจจุบันเนี่ยก็เป็นการปรับปรุงของเจน ที่ 2ให้มันดียิ่งขึ้นนะเป็นเวอร์ชันใหม่ๆแล้วปัจจุบันเรามีแบรนด์ของอ่าตัวบล็อกเชนอยู่จำนวนมากนะครับอันนี้หน้านี้ก็จะเป็นลักษณะของรีเจอร์ที่ว่าจะเห็นว่ารายการอันนี้ในยุคเจนแรกๆครับเราก็จะเห็นข้อมูลไม่มากหรอกแต่เราก็จะเห็นว่ามันมี transaction อะไรบ้างอันนี้มันแยกประเภทเอาไว้ครับแล้วมันก็ใครเป็นคนมันไปอยู่ที่ไหนแล้วก็มี time stamp เห็นไหมครับในลักษณะของตัวรายการที่เราเรียกดูได้นะครับส่วนนี้ในเจน 2ก็จะมีความละเอียดมากขึ้นครับอันนี้ก็จะเป็นเจน 3ที่เป็นเวอร์ชันล่าสุดนะครับจะเห็นว่ามีปัจจุบันมีแบรนด์ของบล็อกเชนมากมายเกิดขึ้นนะครับนะเอ่อเต็มไปหมดนะครับก็มันก็เหมือนกับแอปเดี๋ยวนี้ที่มีเต็มไปหมดนะไม่ว่าอาจารย์พูดถึง X Google Twitter อะไรก็ตามนะพวกเนี้ยมันก็มีหรือว่าการจ่ายเงินผ่านแอปต่างๆเดี๋ยวนี้มันก็มีการใช้บล็อกเชนเข้ามาใช่ไหมครับอย่าง Amazon อย่างเรื่องของ
เว็บไซต์ซื้อของอะนะครับพวก Amazon พวก eBay พวกเนี้ยนะครับฉะนั้นเนี่ยพวกนี้มันก็ใช้ตัวบล็อกเชนดังนั้นแต่ว่ามันจะใช้แบรนด์ไหนหรือใช้แบรนด์อะไรบางอันก็เป็นแบรนด์ของตัวแอปหลักอีกทีหนึ่งนะก็มีแบรนด์ลูกแบรนด์ย่อยพวกนี้นะครับฉะนั้นเนี่ยแบรนด์มันก็มีจำนวนมากมายเลยนะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างแพลตฟอร์มที่มีการใช้บล็อกเชนนะครับแล้วก็ตัวบล็อกเชนก็มีแบรนด์เต็มไปหมดนะครับนี้อาจารย์มาพูดถึง business model ในปัจจุบันด้วยว่าปัจจุบันเนี่ยมันจากเดิมที่เราทำธุรกิจเราคิดถึงแผนธุรกิจเราคิดถึงกระบวนการในการทำธุรกิจพอมาต่อมาเราก็ต้องบอกโอเคเราคิดถึงดิจิตอลโมเดลด้วยมันต้องมีเรื่องของเทคโนโลยีสารสนเทศเข้ามาแต่ปัจจุบันตอนนี้มันอาจจะต้องคำนึงถึงบล็อกเชน business model ด้วยก็คือเราต้องทำความเข้าใจบล็อกเชนแล้วก็รู้จักใช้มันหรือเอามาอินทิเกรตเป็นส่วนหนึ่งกับ business ด้วยเพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็น business แผนหรือว่าแผนธุรกิจในโลกยุคใหม่ก็จะต้องคำนึงถึงตัวบล็อกเชน business model ตรงนี้ด้วยนะครับนี่ถามว่ามันเกี่ยวข้องยังไงกับตัว IP นะครับเราจะเห็นว่าอาจารย์ก็บอกว่ามันเนื่องจากบล็อกเชนมันเป็น immutable ledger มันเป็นรายการหรือมันเป็นธุรกรรมแปลว่าธุรกรรมก็ได้นะที่มันเปลี่ยนแปลงไม่ได้นะมันจึงมีความ authentic นะมันจึงมีความเป็นยูนิตของมันเป็นอันหนึ่งอันเดียวเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ต้องพยายามที่จะ ปกป้องมันใช่ไหมครับปกป้องคือต้องให้มันไม่มีการไปเฟกไปปลอมแปลงไปอะไรต่างๆเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเห็นว่าที่คอนเซ็ปต์มันก็จะคล้ายกับเราปกป้องงานไอพีอ่ะมันเป็นงานออริจินอลใช่ไหมครับนะมันต้องปกป้องในเรื่องการเฟกการไปทำซ้ำเพราะฉะนั้นลักษณะของคอนเซ็ปต์มันก็จะคล้ายๆกันแต่ว่าในส่วนของทางบล็อกเชนมันจะต้องเราพูดถึง tokenize IP right ก็คือเป็นเหมือนทรัพย์สินทางปัญญาที่ ใช้ปกป้องในสิ่งที่มันโทเค็นได้โทเค็นมันแปลว่าหน่วยข้อมูลที่เป็นลักษณะที่เป็นสินทรัพย์ดิจิตอลนะที่ระบุตัวตนเป็นเจ้าของได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยโอเคเราก็จะเอา IP มาใช้กับตัวสิ่งที่มันทำให้เป็นโทเค็นได้เดี๋ยวเราจะดูต่อไปว่ามันเปลี่ยนอะไรบ้างอาจจะเห็นว่าIP มันจึงมีคอนเซปต์หรือข้อความคิดนะครับมันคล้ายๆกับการปกป้องงานสร้างสรรค์มันต้องเป็นอันหนึ่งเดียวมันมีความออเทนติกมันต้องใครซ้ำไม่ได้นะมันต้องพิสูจน์ได้ว่าเป็นของใครอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ในแง่ของสินทรัพย์ดิจิตอลที่มันโทเค็นได้มันเป็นโทเค็นได้ก็สามารถใช้ IP เข้าไปได้ในแง่เดียวกันเพราะว่าคอนเซปต์ในการคิดที่จะปกป้องมันมีเบสเหมือนกันก็คือความเป็น authenticity นั่นเองนะครับอันนี้ก็คือใจความสรุปที่อาจารย์พูดมาถึงสไลด์ที่14ครับ Okay. Okay, next is the second question is what is smart contract and how it relates to IP law. And now we going to the another journey about the what is the smart contract and how it's related to the IP law. And we see this is the illustration of the smart contract. So if there is buyer, usually there is middleman is a platform like eBay, Amazon. But using the smart contract, the buyer can be go to directly to the platform in using smart contract, and then buyer deliver laptop to the delivery service, and then a the seller will be ship laptop to the delivery service, and then delivery service will be sending to the buyer. So this is actually the same method, same workflow like in the Web 2 design of the how the platform selling platform or the marketplace platform used to be. But this is the difference is all this kind of process is happen directly in the seller website, no need the marketplace. So it happened in the seller website, and then seller website will be connected to the blockchain, which is using smart contract. And then in that smart contract, the buyer interact with. And for the confirmation,
there is another infrastructure named the Oracle. The Oracle will help the smart contract to get notified by the delivery service. So Oracle is the kind of infrastructure automatically in the blockchain that service in the blockchain that will be automatic connected data from the real world to the blockchain. So in this case, I put illustration as delivery service. But in the other case, many things can do by the Oracle as service of the blockchain, which is, for example, the stock price and the currency rate and the flight ticket rate, hotel rate, etc., etc., etc. All can be detected by the Oracle. And then the Oracle will be notified smart contract. And if the laptop is delivered to the buyer, and then the Oracle will be release payment to the seller. So all this workflow happen in the blockchain ecosystem. So what the seller need is to connect their website to the blockchain or using the public blockchain ledger or like Ethereum or Solana or Sonic blockchain. And then they put the payment system like kind of who or something that can connect it to the blockchain. Then it will be make the buyer more trust to the platform. So this is the explanation how the smart contract work. So the smart contract can release, can approve, can process automatically without the third party, without the middleman. Okay, next is there any platform that already use the smart contract? Many. So many platforms nowadays are already using this kind of smart contract for their product, for their digital product. For fashion, there is Sign Flame that using smart contract for auction. There is another example, but Sign Flame is the first for the in this field, fashion. In insurance, there is Fidentia and Diamond Chase Supply, there is Treasure. This is unique because they put treasure in diamond, and so the user can trace this diamond is coming from where and mining from where. This is the original diamond or not, and all that treasure is in the blockchain. That's why the tracing in the blockchain cannot be fake because it will be original from the start of this diamond from the miner. And then music industry, there is audios. This audios is same like Spotify and that noise and that another audio type of platform. But the difference is audios is using tokenized IP right for put it in the digital product using NFT or tokenized asset. So they can tracking if the video is played in another platform. So it will be if I played another platform, if this original version, it will be can trace it. So if there is person that just recorded on the fly, not the original file, the creator will be noticed, the user, another user will be noticed because that file is not original, because they don't have this embedded code. So it work like previously we talk about watermarking. There is embedded code, put it in digital product. Usually watermarking
I give explain example about the JSON API that they put embedded code in software. But here we put embedded code in another digital product like text, like video, like audio, like picture. So if there is person having that text online in their platform and there is no that embedded code there, it will be fake and he cannot sell to the other because he doing violation of the intellectual property right. And so on, so on, so on. Film industry, there is movie blog, and then there is merit license also based on smart contract in California, and then land registration, game industry. Even the biggest part is the real estate. So imagine you buying something in USA, but what is your proof is only the NFT or tokenized crypto asset that prove your ownership about this home, this house. And then with the realty.co, it's possible. So they're making that kind of layering with the agreement, but the agreement will be attached, will be NFT, the NFT. So it's many modification of law that in involved in here. So how it related to IP law? So as we talking previously, we discussed previously, but the IP is often involve the complex license agreement that could automate smart contract and then send automatically royalty payment or enforce licensing restriction for digital artwork, for song streaming after song get played. So the owner creator will be get royalty instantly with the crypto asset or after song played in the event, in the karaoke, in the flight, in the train station, it will be automatically rewarded royalty to the creator. So for every each event, the song or video or the image viewing by person, the creator will be get fraction of the royalty. That will be interesting for the IP law sustainability because it will be guarantee the protection of the creator right of his creation. That's it. โอเคครับก็อันนี้อาจารย์พูดถึง Smart Contract นะครับอ่าอาจารย์เริ่มยกตัวอย่างว่า Smart Contract มันทำงานยังไงนะครับจะเห็นว่าอาจารย์ยกตัวอย่างการซื้อขายสินค้าเนาะนะว่าปกติถ้าเราซื้อขายสินค้ากันโดยอินเทอร์เน็ตนะครับอาจจะมีพวก Marketplace หรือตัวกลางก็ได้นะครับที่เป็นคนทำการซื้อขายที่เชื่อมเราระหว่างตัวของผู้ขายกับตัวของเรานะครับที่เป็นผู้ซื้อนะครับนะ จะเห็นว่ามันก็มีการผ่านตัวกลาง มีการคอนเฟิร์มคำสั่งซื้อ มีการ valid คำสั่งซื้อต่างๆผ่านทางแพลตฟอร์มก็จะเป็นคนเชื่อมโยงให้ แต่พอมาเป็น Smart Contract เนี่ยมันจะเป็นการติดต่อที่ผ่านระหว่างตัวของ peer to peer เนาะมันเป็น buyer กับ seller ได้โดยตรงนะครับ ทีนี้ตัว Smart Contract มันทำงานยังไงจริงๆมันอยู่บนบล็อกเชนนะครับนะที่มีข้อมูลจำนวนมหาศาลนะครับฉะนั้นเนี่ยปกติเราเป็นผู้ซื้อเราทำการซื้อสินค้านะครับเราอ่าต้องการจะจ่ายเงินนะครับapprove การจ่ายเงินของเราแล้วอ่าเราส่งคำขอเข้าไปนะครับระบบ Smart Contract มันก็จะแจ้งไปที่ผู้ขายใช่ไหมครับนะทีนี้ผู้ขายเนี่ยเขาก็จะทำการส่งสินค้านะผ่านทางอ่าบริการแล้วจะมีเครื่องมืออยู่ตัวหนึ่งครับที่เราเรียกว่า Oracle นะครับ Oracle เนี่ยจะเป็นตัวที่เช็คนะครับว่ามันมีการจ่ายเงินเข้ามาแล้วมีการส่งสินค้าแล้วแน่นอนมันถึงจะให้มีการจ่ายเงินได้หรือว่ามีการคอนเฟิร์มตัวของtransaction อีกทีนะครับจะเห็นว่าตัว Oracle เนี่ยเป็นเหมือน มันเป็นเหมือนเครื่องมือที่ทำให้เกิดความมั่นใจได้ว่าโอเคมันได้เงินนะมันมีการจ่ายเงินแล้วก็ตัวของผู้ซื้ออ่าได้รับของแล้วนะมีการส่งสินค้าเรียบร้อยอะไรแบบเนี้ยนะครับมันจะมีตัวเนี้ยเข้ามาเป็นเครื่องมือในการ valid นะครับจะเห็นว่ามันไม่ต้องใช้ตัวกลางเนาะนี่พอมันอยู่บนบล็อกเชน
ข้อมูลก็วิ่งไปที่ต่างๆอะนะครับที่จุดที่มันเกี่ยวข้องอะนะครับนะก็อันนี้จะเห็นว่าตัว Smart Contract มันก็จะเข้ามา handle ให้ Smart Contract มันใช้ข้อมูลบนบล็อกเชนเพราะฉะนั้นเนี่ยอ่ามันก็จะเหมือนกับสามารถตรวจสอบนะเช็คได้ในแต่ละขั้นแต่ละขั้นหรือต้องไม่อาศัยโดยไม่จำเป็นต้องอาศัยตัวกลางนั่นเองนะครับทีนี้ตัวแอปที่มันใช้ Smart Contract อาจารย์ก็ยกตัวอย่างนะครับว่ามันมีการใช้ในปัจจุบันเนี่ยอย่างแพร่หลายนะครับอย่างในทุกวงการเลยนะครับอย่างการเรื่องของแฟชั่นที่เราไปเอฟของสู้ราคากันในเว็บพวกแฟชั่นมันก็มีตัวอย่าง หรือว่าในตัวของประกันภัยก็มีตัวอย่างที่ทำให้เราไม่ต้องใช้ตัวกลางมาติดต่อกับตัวผู้ขายโดยตรงแต่มันจะต่างจากเว็บที่เราติดต่อสั่งของจากผู้ขายโดยตรงแบบที่เป็นหน้าเว็บเขาอะแล้วเราไปคลิกเลือกอันนั้นจะเห็นว่ามันก็มีความไม่ปลอดภัยตรงที่ว่าโอเคเราก็ไม่แน่ใจเนอะเราจ่ายเงินไปเราจะได้ของไหมมันไม่มีระบบที่เป็น Oracle Check อะและอีกอย่างหนึ่งก็คืออ่าการทำแบบเนี้ยบางทีมันตรวจสอบร่องรอยไม่ได้ใช่ไหมครับนะแต่ถ้าเกิดว่ามันเป็นสมาร์ทคอนแท็กมันอยู่ในบล็อกเชนอ่ะมันตรวจสอบได้มันมีระบบเช็คที่รัดกุมกว่านะครับนะแล้วก็ไม่จำเป็นต้องไปผ่านตัวกลางให้ตัวกลางการันตีหรือเป็นคนเชื่อมโยงอีกทีนะครับนะอย่างในประกันภัยก็ใช้อย่างในวงการขายเพชรเขาก็ใช้เหมือนกันนะครับจะเห็นว่ามันมันมัน มันเนื่องจากสมาร์ทคอนแท็กมันอยู่บนบล็อกเชนมันจึงมีความน่าเชื่อถือยังไงก็เพราะว่าอย่างอาจารย์อธิบายว่าอย่างเพชรเนี่ยก็จะรู้ได้ว่าขุดมาจากเหมืองไหนขุดเมื่อไหร่ที่ไหนใครเป็นเจ้าของอะไรพวกเนี้ยครับเพราะฉะนั้นเนี่ยข้อมูลเหล่านี้มันมาจากคนที่เป็นเจ้าของเหมืองเนาะมันอยู่บนบล็อกเชนมันการจะไปแก้ไขอ่ะมันแก้ไม่ได้นะครับนึกออกไหมมันจะไปหลอกลวงมันจะไปปลอมมันจะไปอะไรอย่างเงี้ยมันก็ยากนะเพราะว่ามันอยู่บนบล็อกเชนที่แชร์ข้อมูลกันอยู่ของหลายกลุ่มใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ย มันจึงมีความน่าเชื่อถือในแง่นี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเอาสมาร์ทคอนแทคอินทิเกรตเข้าไปแล้วอยู่บนบล็อกเชนอีกทีส่วนมีเรื่องของมิวสิกก็มี Audio ซึ่งเป็น Audius ซึ่งเป็นคล้ายๆ Spotify นะครับอาจารย์มันจะคล้าย Spotify คือตัวของมันเนี่ยจะทำหน้าที่เหมือนกับเวลาเอาเพลงไปไว้เนี่ยนะครับนะ อ่าให้คนดาวน์โหลดเหมือนกับ Spotify เลยเหมือนกับ Deezer แต่ว่าตัวของเว็บเนี้ยมันจะมีการให้กำหนดเรื่องของ NFT เข้าไปคือใส่ไอตัว NFT เข้าไปที่ผมบอกแล้วมันเหมือนเป็นอ่าตัวเข้ารหัสที่จะบอกว่าเฮ้ยอันเนี้ยมันออริจินอลนะนอกจากนั้นเนี่ยมันอยู่บนบล็อกเชนก็มีการใช้ระบบที่อาจารย์เคยพูดไปเมื่อเช้านะครับว่ามันมีเรื่องของ watermark ใช่ไหมเรื่องของลายน้ำ เป็นอิเล็กทรอนิกส์ซึ่งสามารถที่จะอินดิเกตเข้าไปในตัวเพลงแล้วติดตามได้นะว่าเพลงเนี้ยถูกไปเปิดที่ไหนละเมิดลิขสิทธิ์หรือเปล่าหรือตอนนี้มีใครใช้งานเพลงนี้ที่มันไม่ถูกลิขสิทธิ์ด้วยจะเห็นว่ามันก็อยู่ในบล็อกเชนตัวใหญ่อะครับมีแชร์ข้อมูลมีต่างๆแต่ว่าเว็บเนี้ยมันทำเป็น NFT NFT คือเป็นสินทรัพย์อิเล็กทรอนิกส์ที่ระบุตัวตนได้ว่าใครเป็นเจ้าของแท้จริงเนี่ยเพียงผู้เดียวนะแล้วถ้าใครเอาไปไม่ถูกต้อง มันก็จะมีตัวเช็คหรือตัวโค้ดที่เขาเขียนเอาไว้ครับคอยตามว่าโอเคมีการไปเปิดตรงนั้นตรงนี้อะไรต่างๆนะครับนอกจากนั้นมันยังมีการใช้กับเอกสารที่มันเป็นเอกสารที่ค่อนข้างออกให้แบบเป็นลักษณะที่ออเทนติกนะครับอย่างเช่นพวกในแคลิฟอร์เนียในอาริโซนาก็มีการออกพวกเอกสารที่ใช้ในศาลหรือว่าพวกอ่าตัวใบทะเบียนสมรสว่าอันเนี้ยเป็นของแท้อะไรเงี้ยก็มีการ ใช้ตัว Smart Contract เข้ามาใส่แล้วก็แชร์ข้อมูลที่มันตรวจสอบได้อยู่บนบล็อกเชนในอุตสาหกรรมภาพยนตร์ใช้แน่นะครับในเรื่องของเกมนะครับอุตสาหกรรมเกมหรือแม้กระทั่งการอสังหาริมทรัพย์เองสามารถพูดได้ว่าเฮ้ยอันนี้เป็นเจ้าของโรงเองเปล่าเป็นเจ้าของที่แท้จริงเปล่าเพราะว่ามันแชร์ข้อมูลอยู่กับหน่วยงานอื่นนะครับการตรวจสอบมันก็ทำได้ดีกว่าโปร่งใสกว่านั่นเองครับ นี่ถามว่ามันเกี่ยวกับ IP ยังไงนะครับจะเห็นว่าพอมันเป็น Smart Contract นะชื่อมันก็บอกว่ามันเป็นสัญญานะเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่เราเรียนมาเมื่อเช้าอะครับว่าเอ่อมันจะมีเรื่องไลเซนส์ใช่ไหมครับนะเวลาเราจะมีสิทธิ์เข้าถึงหรือมีสิทธิ์ใช้ข้อมูลหรือมีสิทธิ์ใช้สินทรัพย์ดิจิตอลมากน้อยแค่ไหนมันก็ต้องดูไลเซนส์นะเพราะฉะนั้นตัว Smart Contract เนี่ยมันอาจจะอินทิเกตตัวไลเซนส์นี้เข้าไปนะครับนะอินทิเกตตัวไลเซนส์เข้าไปและเนื่องจากมันอยู่บนบล็อกเชนนะครับก็อย่างที่บอกเมื่อสักครู่ว่ามันสามารถที่จะ มีการบริหารจัดการเพื่อโปรเทคหรือช่วยป้องกันการละเมิดทรัพย์สินทางปัญญาด้วยนะครับมันจึงน่าสนใจในแง่นี้โดยเฉพาะอย่างเช่นเมื่อกี้ในเว็บเพลงใช่ไหมครับมันมีการใส่โค้ดเข้าไปแล้วมันอยู่บล็อกเชนใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดมีคนซื้อไปผ่านทางสมาร์ทคอนแท็กแล้ว
สมาร์ทคอนแทคเป็นคนจัดการแล้วสุดท้ายเพลิงนี้ไปเปิดโดยไม่มีลิขสิทธิ์หรือว่าเอาไปก๊อปต่อหรือไปทำอะไรที่ไม่ถูกต้องก็ตามมันก็อาจจะมีการแจ้งเตือนไปยังเจ้าของคนที่เขาเป็นเจ้าของ copyright หรือว่าแม้กระทั่งการที่อาจจะขึ้นเตือนให้จ่ายเงินนะครับในแต่ละครั้งที่เราจะสตรีมเพลงหรือว่าจะเอาเพลงนี้ไปใช้ถ้าเกิดไม่จ่ายก็ไม่สามารถเปิดได้อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยสมาร์ทคอนแทคมันยังนอกจากมันอำนวยความสะดวกเรื่องการซื้อขายระหว่างผู้ขายกับผู้ซื้อโดยตรง มันอยู่บนบล็อกเชนมันจึงใช้ประโยชน์จากบล็อกเชนในการตรวจสอบข้อมูลได้ในการอินดิเกตไลเซนส์เข้าไปได้ว่าโอเคไลเซนส์เนี่ยเป็นไลเซนส์แบบไหนอะหรือว่าใช้ในการปกป้อง IP ก็ได้นะว่าไปตามไป follow ว่าตรงไหนใช้ไม่ถูกต้องตรงไหนมีการละเมิดนะครับนะตามไปอ่ามันจะ traceability ได้นะครับนอกจากนั้นเนี่ยเอ่อมันยังช่วยในการcross check ระหว่างผู้ขายกับผู้ซื้อด้วยว่าโอเคติดต่อกันโดยตรงไม่ต้องผ่านตัวกลางแต่ แน่ใจได้ว่าจะมีการจ่ายเงินจะมีการได้ของจริงอะนะครับนะฉะนั้นเนี่ยอันเนี้ยโดยใช้ Oracle เนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจึงมีความน่าสนใจมากในการเอามาปกป้อง IP นั่นเองนะครับก็เป็นเทคโนโลยี Smart Contract ครับOkay. Okay, now we go to the third question about what is crypto asset and how it related to IP law. So we need to understand first that how the blockchain ecosystem work. So the blockchain ecosystem work is kind of that different ecosystem that we need to make an entrance. We need to go there with have some crypto asset to as the gas. If we don't have crypto asset as gas, we cannot make any transaction because from every transaction, we need to put small gas there. And from that gas, the nodes, the validator get rewarded. So for example, if we want to make a transaction in the platform that happen in the Ethereum blockchain, and then we need to have Ethereum to make a transaction, to make every single transaction in that platform, because for every transaction we need to spend some token. The price is different. The amount of gas we need to spend is different according the traffic at that time. If the traffic is very tight, for example, like 100,000 or 10,000 transaction per second, so the gas amount will be excessive, enormous. That's why some blockchain, new third generation has doing something kind of developing this scaling thing, so they can still receive many transactions per second, like a Sonic, like 100,000 transactions per second. They can do that with only like $0.50. So even you send $1,000, $10,000, even $100,000 or $1,000,000, if you're using the transaction, you on the platform only charge you like $0.50, because this doesn't matter how much value you make a transaction. The matter is what is the amount of gas need to spend in that time, because the gas spending is based by the traffic transaction and based by the technology of the blockchain that embedded in that platform. Is first generation, is second generation of, or this is third generation. Third generation usually is better and more cheaper, but now with the second generation also they improving a lot, want to make cheaper also. So what we do first is we go to the central exchanger, or we need to pay or to buy this kind of crypto asset in the hot wallet directly using MetaMask or SafePal, and we can use a credit card or some kind of PayPal something to buy this crypto asset. And then we need to have hot wallet. Hot wallet mean that the wallet that can represent ourselves in this blockchain environment. It's same like the email.
Previously, if we contacted the financial institution or any institution in the real world, we will communicate by email. We will be identified by email. We want to register as the user of the bank. We want to register as a user of the platform, game, marketplace. They're asking email. They want your registration. They want you put the user and password, etc., etc., etc. But in the blockchain ecosystem, they don't need all of that. What they need is the hot wallet, the ID of yours, the public ID of yours, which is in hot wallet in safe wallet. You can create easily, no need to put email, no need to put name, no need to put, you just create, and then you save this 12 prasa, you save the 24 prasa, you create your own password, and then you can make a transaction. But the point is, because this word is the non KYC word, which is there is no know your customer. If you lose your password, or if you lose your 12 prasa that you need to create for the hot wallet in the first time, you will lose your money, you will lose your amount, you will lose your capital. So need to be careful about the remembering the password, remembering the 12 process, because it's the key. After you having that crypto asset, you can go to many decentralized app that in that blockchain ecosystem. And if you want to change to the money again, then you go to central exchanger like Binance, like Bybit, like what you can see on a Coinbase. Then you can withdraw your money from the central exchanger. So the model is like this. The model of ecosystem is like this. So the type of crypto asset is many. There is cryptocurrency, which is a currency. Yes, this USDT is from the backed by US value, USD value. The USD is same backed by USD value, but the issued by Binance. There is FRAC also is backed by the USD value. TUSD is also backed by USD value. There is another one like the euro, and then pound sterling, and then another any currency, foreign currency, national currency. There is have their own cryptocurrency if there is platform issued that currency. So the other one is utility token. Utility token is working like stock. So you will be part ownership of the platform, but you not own the platform, but you can get dividend from that platform if you hold that token. For example, the BNB, you hold this token, you get many dividend from this central exchange and another. Security token is same like ownership about the real product in the real world. Realty token will be ownership with the home house in the real world. And another thing, they issued the NFT that owned wine and stock egg issued token like Nike, that you own Nike shoes in the real life. Like we already talking before, the stock egg versus Nike. Governance token mean that if you hold that token, then you have authority to make decision about this platform. This is same like stock or share uh, in our current world, in the real world. Yes, share. So if you have the token, then you can like the shareholder of this platform. And then there is come non-fungible token. Now this non-fungible token will be related directly with this how the intellectual property right law that can be helped for this copyright law is in a whole, for the easier to track, immutability, cannot fake,
and then and make easiest to distinguish which one is authentic, which one is not authentic. And there is also hybrid asset that will be in the all uh, all benefit in one token. So we will talk to NFT after that, because crypto assets go to the NFT, and then this NFT is related to intellectual property right. Okay. โอเค นะครับก็ในส่วนนี้นะครับอาจารย์พูดถึงคริปโตแอสเซทนะครับว่ามันเกี่ยวข้องกับ IP ยังไงนะครับจะเห็นว่าเราดูผ่านมาหลายตัวนะดู Smart Contract ดูตัวของบล็อกเชนละนะครับทีนี้ถามว่าคริปโตแอสเซทมันเกี่ยวข้องกับ IP ยังไงเนี่ยเราต้องเข้าใจการทำงานของบล็อกเชนก่อนนะครับถ้าเราแปลคริปโตแอสเซทก็คือสินทรัพย์ที่มันเป็นคริปโตนะพวกสินทรัพย์ เป็นสกุลคริปโตเป็นเงินดิจิตอลอะไรต่างๆจะเห็นว่าพวกนี้มันมีการซื้อขายมันมีการรันมีการทำงานอยู่บนระบบของบล็อกเชนนะครับเราต้องเข้าใจก่อนนะว่าโอเคเราอาจจะมีบัญชีธนาคารมีเครดิตการ์ดของเรามีเอ่อตัวอ่าเครื่องมือในการจ่ายเงินที่เป็นเงินสกุลที่เราใช้กันทั่วไปใช่ไหมครับทีนี้พออยู่ในลักษณะของคริปโตแอสเซทเราก็คือการเอาเงินพวกนี้ไปแปลงเป็นคริปโตแอสเซท ก็จะผ่านระบบของบล็อกเชนนะครับจะเห็นว่าอาจารย์ก็ให้ดูจากภาพเนี้ยจะเห็นว่าเรามีเครดิตการ์ดเรามีเงินในบัญชีเรามีอีมันนี่อะไรก็ตามเราต้องเอาไปทำให้มันอยู่ในรูปของคริปโตแอสเซทก่อนเราก็จะไปผ่านไอ้ผู้ที่เป็นคนแลกเปลี่ยนตัวกลางแลกเปลี่ยนนะครับจะเห็นว่าผ่านเสร็จก็ตรงนี้เราต้องสร้าง wallet ขึ้นมานะครับหรือในทางกลับกันถ้าเราต้องการขายตัวสินทรัพย์ดิจิตอลตรงเนี้ยครับหรือว่าตัวคริปโตแอสเซทเนี่ย นะหรือเงินคริปโตอะไรต่างๆเนี่ยไปกลับไปเป็นเอ่อเงินหรือว่ากลับมาอยู่ในรูปของเงินทั่วๆไปที่ใช้จ่ายก็ต้องผ่าน Central Exchanger เหมือนกันคือต้องผ่านตัวกลางเหมือนกันนะครับฉะนั้นเนี่ยตัวกลางก็จะทำหน้าที่ในการแปลงจากสกุลเงินทั่วไปเป็นสกุลเงินดิจิตอลดิจิตอลเป็นสกุลเงินทั่วไปทีนี้สร้าง wallet เนี่ยเมื่อกี้อาจารย์บอกว่ามันไม่จำเป็นต้องใช้ข้อมูลยืนยันตัวตนอะไรเยอะแยะนะครับ มันสามารถที่ทำได้ง่ายมากไม่จำเป็นต้องให้อีเมลไม่จำเป็นต้องอะไรเลยแต่ว่ามันก็จะสร้างพาสเวิร์ดเป็นชุดขึ้นมานะที่มีความแตกต่างนะครับทีนี้เราต้องจำมันให้ได้ใช่ไหมเพราะถ้าเกิดจำมันไม่ได้หรือเราเอ่อไม่เรื่อง trial process เรื่องการยืนยันตัวตนอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่าเราพลาดตรงนั้นไปเราก็หายเงินหายหมดเลยนะครับเราก็เหมือนกับเข้าถึงเงินนั้นไม่ได้นะครับฉะนั้นเนี่ยมันก็มีข้อเสียหรือความอันตรายอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ แต่ถ้าเกิดเราเข้าผ่านไปได้แล้วเราก็จะเข้าสู่โลกของไอ้ตัวคริปโตแอสเซทได้ก็จะเข้าไปใช้บริการไปใช้อะไรต่างๆที่มันเอ่อเอ่อใช้เทคโนโลยีบล็อกเชนหรือว่าเอ่อใช้เงินดิจิตอลเข้าไปดำเนินการต่อไปได้นะครับก็จะเข้ามาสู่ไอ้บล็อกตรงนี้นะครับนี่อาจารย์ก็ยกตัวอย่างของไอ้ลักษณะของสินทรัพย์คริปโตนะมันมีหลายอย่างมันเป็นสกุลเงินก็ได้นะสกุลเงินดิจิตอลนะคริปโตเคอเรนซีก็จะมีหลายตัวด้วยกันนะครับนะจะเห็นว่าบางทีก็ เบสจากเงิน US ดอลลาร์เบสอะไรอย่างเงี้ยนะครับจะเบสจากสกุลเงินเนี่ยก็ต้องไปดูใช้อะไรนะครับมี utility token นะครับนะอย่าง BNB อนบีอย่างไรพวกเนี้ยนะครับก็เป็นลักษณะของเหมือนกับเป็นตัวที่มันเป็นโทเค็นนะครับมันก็เป็นสินทรัพย์อย่างหนึ่งแต่อาจจะไม่ใช่ในรูปแบบของสกุลเงินนะครับนะก็อ่า ถามว่าในความลึกๆจริงๆผมไม่ได้มีความรู้ตรงนี้มากเลยนะครับนะว่าเข้าไปใช้ยังไงแต่ว่าเดี๋ยวลองถามจากอาจารย์ทีก็ได้นะครับนะส่วนไอ้ตัว security token มันจะเหมือนกับตลาดหุ้นเนาะเหมือนการขายสินทรัพย์ที่เป็นหุ้นแต่แทนที่เราจะใช้เงินธรรมดาทั่วไปใช่ไหมก็ใช้เป็นอ่าตัวของลักษณะของดิจิตอลเข้ามานะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราเข้าระบบได้เรามี wallet เราก็สามารถเทรดมันได้เช่นกัน ส่วน governance token เป็นโทเค็นที่เราสามารถบริหารจัดการได้ สามารถตัดสินใจบางอย่างได้ด้วยนะครับ ส่วน NFT นี่สำคัญมากนะเพราะมันจะเป็นตัวที่เกี่ยวกับ IP โดยตรง อาจารย์บอกว่าเราอ่าได้ดูมันมาแล้วแหละนะครับ แต่ว่าตัว NFT เนี่ยมันโฟกัสไปเกี่ยวกับ IP โดยตรงเลย ถ้าพูดถึงคริปโตแอสเซททั้งหมดเนี่ยตัว NFT จะเป็นตัวที่เกี่ยวข้อง เพราะว่าอย่างที่ผมบอกครับ NFT มันเป็นตัวที่เหมือน อ่ากำหนดนะครับตัวตนให้กับสินทรัพย์ดิจิตอลว่าสินทรัพย์เนี่ยเป็นของใครมันใช้พรูฟว่าใครเป็นเจ้าของจริงๆมันจะเฟกไม่ได้ปลอมไม่ได้มันออเทนติกนะครับนะมันจะบอกเลยว่านี่ของคนนี้นะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ย
คุณจะเห็นว่าคอนเซปต์ตรงเนี้ยมันเลยทำให้มีความคล้ายกับตัว IP ใช่ไหมว่ามันจะต้องมีการป้องกันเรื่องของการเฟกการปลอมเพราะฉะนั้นเนี่ยการติด NFT เข้าไปในสินทรัพย์เนี่ยนะครับนะมันเป็นอ่ามันจะง่ายต่อการเช็คว่าใครละเมิดไหมใครปลอมไหมเพื่อจะอำนวยความสะดวกให้เราดำเนินการทางกฎหมายหรือว่าใช้ทรัพย์สินทางปัญญาในการฟ้องร้องในการปกป้องงานของเราต่อนะครับรวมถึงมันจะเป็นตัวที่บ่งบอกเลยว่าอะไรแท้อะไรจริงนะครับเอ่อนอกจากนั้นยังมีไฮบริดแอสเซทที่เป็นสินทรัพย์ที่ผสมผสานนะครับหรืออาจจะมีคาแรคเตอร์ที่ผสมผสานกันระหว่างสิ่งที่พูดมาข้างต้นเมื่อกี้อาจารย์ยังพูดถึงutility token ด้วยตรงที่มันเป็นโทเค็นที่ใช้กับทรัพย์สินมากกว่านะครับนะไม่ได้เป็นรูปสกุลเงินอย่างคริปโตเนี่ยมันเป็นเหมือนเรามีเงินที่เป็น wallet เป็นสกุลเงินใช้จ่ายแต่เพียงแต่ว่ามันไม่ได้เป็นบาทเป็นยูโรเป็นดิจิตอลโทษทีเป็น currency ที่เราใช้ในปัจจุบันแต่มันเป็นลักษณะของเงินสกุลที่ใช้ในโลกเสมือนจริงนะครับแต่พอมันเป็น utility token เนี่ยมันจะไม่ใช่แบบถ้าตามที่ผมเข้าใจที่อาจารย์พูดเนี่ย มันจะไม่ใช่สกุลเงินแต่มันจะเป็นทรัพย์สินเหมือนอาจารย์ยกคดีไนกี้เมื่อเช้าใช่ไหมครับนะเห็นว่าตัวคดีไนกี้ก็เป็นกรณีที่มันเป็นสินทรัพย์ที่ไนกี้เขาเอาไปไว้บนตัวบล็อกเชนใช่ไหมครับฉะนั้นมันติด NFT เข้าไปมันซื้อขายได้นะครับนะแล้วเอาไปใช้ต่อได้เพราะฉะนั้นเนี่ยตัว utility token มันจะเหมือนกับเป็นสินทรัพย์ที่เป็นไม่ได้ตัวเงินไม่ได้เป็นสกุลเงินไม่ใช่คริปโตเคอเรนซีแต่มันเป็นการเอาทรัพย์สินนะอาจจะเป็นรูปภาพอาจจะเป็นอะไรก็ได้ไปไว้บนบล็อกเชนครับเนี่ยส่วน Security ก็อย่างที่บอกเหมือนเทรดหุ้น Governance ก็เป็นบล็อกเชนที่เราจัดการบริหารได้มีอำนาจระดับหนึ่งนะครับ NFT ก็ใช้บ่งบอกว่าอันนี้เป็นทรัพย์สินของใครเป็น Original One นะครับ ส่วนไฮบริดก็ผสมผสานกันนะครับอันนี้ก็จะประมาณนี้ถามว่าเกี่ยวกับIP ยังไงตัวที่เกี่ยวที่สุดเห็นไหมครับว่ามันมีวันไทก็คือคริปโตแอสเซทที่เกี่ยวข้องกับ IP ที่สุดคือ NFT นะครับเพราะว่าเอ่ออย่างที่บอกครับมันใช้ระบุว่าอันนี้คือออริจินอลคืองานที่อยู่บนโลกออนไลน์เป็นดิจิตอลคอนเทนต์ของใครเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจึงเกี่ยวข้องกับการโปรเทคก๊อปปี้ไรต์โดยตรงนะหรือลิขสิทธิ์โดยตรงนะครับนั่นเองนะครับ ก็เดี๋ยวอาจารย์จะพูดในเซสชันต่อไปนะครับในส่วนของ NFT ครับโอเค Okay. that's it Okay. We next to the about the NFT and how related to uh, crypto AP law. So the crypto world, like we already discussed, is the no KYC word. So all of person, even they just 5 years old or 6 year, 10 years old, senior in the 70 years old, they can uh, entering the crypto world because there is no KYC. But that's why there's many information about teenager reaching the capital, huge amount of capital because in had their investment in the crypto world or maybe selling NFT in the crypto world. So uh, this kind of information of knowledge we need to aware that this person they need to have a good education, a well background, not only with the how to manage the money but how they protect their intellectual property right because I believe they still not aware about the how what is licensing, what is the information of which one is copyright holder they holder the copyright of their creation. So this wild world in the crypto ecosystem is need to be um, give more information to them because as you can see in here many information I found that many kids, many teenager have their creation uploaded as an NFT. Even the real, the not digital way they create uh, that product, but the real product like painting, oil painting like that
but they put it online and then they put it as the using OpenSea or Raribly. They need to someone need to inform them to make information about how this to be done and what is the effect for you if you choose this license in the future like that. Because this working with the NFT thing is not just making money with this kind of model, but it is about using the technology to protect your creation. But you need to choose well the platform. You need to understand well the term of agreement, what the platform offering you to help to protect your uh, digital product. 7 years old and like they very early start to doing this. But that's the previous discussion about how they will know that to protect this their creation in this crypto world. So why this happen? Because nowadays that people nowadays tendency to educate their kid to aware about this kind of NFT thing and make sure they have fun with it, not just to make money with it, but still information about the information intellectual property law and licensing need to be put it in the school also, because like you see the habit, the culture, the behavior now is they are already aware about this kind of technology in their early age. So they need to be aware also about the consequence. They need to aware also about the information that in the crypto world, not just how to make done, how to make this done, but how ethically to make this done like that. So this need we need to considering this also about this non KYC word, because this is non KYC word. Even if you can handle your device internet now and creating something digital product, then you will be owner, then you can do transaction with that account of yours. Even yours is still underage, may by law, perhaps the transaction can be nullified because you still underage like that, and then the other party is not satisfied with the agreement, and they said that you are underage, then we can broke the law. Then since this kind of thing is it can be happen because we don't know the other party is underage or not in the crypto world. So the point is, yes, we need to make understand that don't make this is like internet, yes, like internet. So from when internet starting appear and make kind of development, the same happen now in the blockchain also. So non-fungible token thing is the utilized for unique identification of digital asset. By utilizing Oracle technology, it can become a marker for digital assets such as music, painting, film, and even house or land. We already talked about this previously. There is realty that can buy and sell house using NFT. There is a movie block that can sell or streaming movie, and then the royalty will come to the creator directly. And then the painting, there is like the rarely or collectible or OpenSea. And then for the audio music, there is audios and many more now, many. So for the factor for the NFT is that the NFT is stored on the blockchain network. You can see in the right side is my hot wallet, my
one of my hot wallet that hold the NFT a token that send or by me, and then with this token I got ownership of something. So if I lose my phrase, then I will lose this kind of ownership also, because I cannot enter my wallet. So if you forgot your phrase, then you forgot your wallet. Anyone know your phrase, they own your wallet. The same also like bank account. Bank will be not want to know who make transaction, but what they know is the person that can access the account and make transaction is a legitimate transaction. Same like in here, person that know your browser, they can enter. Person now that know your private key to enter your wallet, they will make transaction and make them legitimate transaction. No one can block it. No one can hold it. So in this crypto world, we need to understand about we need to aware, we need to cautious, we need to be careful about the process we have. The fact that the another one, the NFT is important part of the metaverse. So many now we understand that there is many information saying that metaverse this, metaverse that. But the point is, for every part in the metaverse is the NFT. So this part is like land, house, home, clothes, and then shoes is all the NFT. Is all that code is, if you own that shoes, then you not own that shoes actually. You own that several code, several script that embedded to that shoes. So if that shoes is attached to another but have different code, different script, then that's not yours. So this is the effect of the NFT nowadays. This is the era of the online game is 2.0. The previously is just 1.0. Why I call that? But because if you have this kind of character, you cannot sell this character outside. It will be illegal if you sell your character you built in game today. But with this blockchain and NFT thing, the intellectual property rising in one level. So this game actually from Vietnam, they making this, and then we can sell the character we built in game outside like this. Legally sell item outside the game in OpenSea, in other part that can sell NFT. And then after we buy that NFT, we can play the game using this character. So it's different approach with that previous like Mobile Legend. So they will be giving more level to the intellectual property like in the online game, and then next level also in another field, like we already see in the music, film, and then fashion, home, land, like that. So NFT is not difficult. It's just put tagging on your digital product. Just tagging with code, tagging with embedded script. So in here, I give an example of the Ghazali every day. He sell million rupees several years ago from selling photo. Just every day he took photo, and every day this photo he uploaded online, and someone buying all of that photo in 1 year, approximately in several billion rupees. So the value is not make sense, because value is coming from community. Value is coming like art value like that. So it normally makes sense.
That's why the NFT is sometimes using as money laundering. They using this buying a much amount of money, but buying NFT that not make sense. Why is selling a lot because no utility. If that NFT can give you ownership of house like realty token, then it will be selling greatly based on the house value. So it's logic. But it's not logic if that embedded code only in picture that you take is not logic. Yes. So the value is depend on the community. Same like this. It cannot happen every time. It's like 1-2 billion probability. Like this, many person now uploading some random picture, babies, clothes, like that. So, but they cannot repeat that success previously because it's 1-2 billion probability. And the NFT fact number 4 is that you cannot just put two-dimensional like picture, but you can embed many data there, like video, like ownership of something, like audio, anything you can embed to this NFT because it can be embedded anywhere in one package, two packages, wrapped in one package, 100 file wrapped in one package, tagged with one NFT. It's possible. Yes, like here in Indonesia, there is a platform named Collectible. They is selling the video of a highlight basketball team. Another use case, Adidas. So they selling NFT of shoes, clothes in the metaverse for character. So and after they buy, you will get discount coupon to buy Adidas like that. So buying things in metaverse will be same like you get ownership of the coupon or access something in other part. So it work like that. So it can be detected easy out, making easier to authentication. So the object actually is like this. So the metadata. So the code, the labeling, the script, this is the object that sell and buy. Not that this one, not the picture, not the video, but this one is really the object in the clause in the term of agreement. So if we need to understand about this kind of what kind of actually we buy in NFT, you buy the NFT metadata. You buy, this is like the certification of land like that. If you buy land, you not buy land grabbed physically, right? You buy a certificate. If with this certificate, you own that land. It's same like this. You buy this metadata, and in this metadata is saying what? You own what, you can access what. If in metadata only saying you just can have beautiful profile in summer sun, and then with the information link to the picture, blah blah blah, then that's it. That's the thing you own it with that kind of metadata. So the object is the metadata. So how is it related to IP law? So one of the most significant way that IP right can be used in blockchain is through tokenization. Is of course. So if you don't you do tokenization, you cannot claim which is you, which is the other. With all which one is owned by you, which one is owned by the other. So essentially, an IP right like copyright or patent can be represented as token on a blockchain. So this token will be attached, embedded in NFT metadata. And then this NFT metadata can be sold anywhere, any place, any platform, anytime. And then this could potentially provide new way for creators to monetize their IP right. It's easier to sell, easiest to monetize. You access one time, you pay one kind of token, a fraction of token. If you access this video 10 minutes, then you need to pay this kind of token, etc., etc., etc. It's easier to control. Then granular control over license and royalty. So this one is
will be give massive huge change in the intellectual property right in whole. That's it. โอเคครับอันนี้ก็จะเป็นส่วนของ NFT นะครับ อ่าอาจารย์ยกกรณีศึกษามาเยอะเลยนะครับจะเห็นว่าNFT นี่มันเกี่ยวข้องกับ IP โดยตรงเลยนะครับจะเห็นว่าตัวของ NFT อฟทีอย่างที่บอกครับมันใช้ระบุเนาะว่ามันเป็นอ่าทรัพย์สินดิจิตอลของใครอันไหนเป็นของแท้อะไรยังไงก็ตามแต่ทีนี้อาจารย์พูดในสไลด์เริ่มต้นก่อนว่าไอ้พวกเนี้ยนะครับมันซื้อขายกันโดยอยู่ในโลกของบล็อกเชนเนาะในคริปโต ใช้คริปโตใช้อะไรอย่างเงี้ยนะครับอ่าซึ่งเราได้ฟังมาตั้งแต่ตอนเราอ่าตอนต้นที่ดูบล็อกเชนแล้วนะครับว่ามันมีเรื่องของการทำธุรกรรมที่บางทีเราไม่อาจจะรู้ได้ตามนะว่าลูกค้าเราเป็นใครเนาะมัน no KYC อะครับก็คือKYC มันคือ know your customer นะมันย่อมาจาก know your customer คือถ้าเราซื้อขายปกติเราจะรู้ว่าลูกค้าเราเป็นใครอะไรยังไงแต่ว่าในโลกของคริปโตที่อ่ามันมีบล็อกเชนขนาดใหญ่มากที่เราไม่รู้นะครับว่าใครแล้วเราจะเห็นว่าในปัจจุบันก็มีคนที่สร้างสรรค์งานนะครับแล้วก็ติด NFT เข้าไปนะครับเอามันไปเป็นแปลงเป็นสินทรัพย์ดิจิตอลเนี่ยแล้วพอมันอยู่ในรูปของ NFT มันก็สามารถทำเงินได้นะครับจะเห็นว่ามีกรณีของเด็กที่อาจจะไปวาดภาพนะครับหรือสร้างสรรค์ผลงานต่างๆออกมาแล้วก็มาไว้ทำการซื้อขายอยู่ในตัวของบล็อกเชนก็สามารถสร้างรายได้ได้มากมายนะครับอันนี้อาจารย์ยกมาหลายอันมากนะครับอ่าอาจจะเห็นว่าอันนี้เด็ก7 ขวบนะครับเขาก็สร้างผลงานแต่แทนที่เขาจะอ่าขายปกติใช่ไหมเขาก็เอามาเป็นดิจิตอลแล้วก็มีเรื่องของ NFT เพื่อเหมือนกับติดแปลว่านี่คือของเขานะนี่เป็นผลงานออริจินอลของเขาเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่อยากได้ก็ต้องมาซื้อไปซื้อยังไงก็ต้องผ่านการซื้อขายโดยระบบบล็อกเชนนะครับเอ่อเราจะเห็นว่าอาจารย์ก็ยังบอกว่ามันจึงเป็นเรื่องที่แบบเดี๋ยวนี้มีคนรุ่นใหม่ที่สร้างสรรค์เอ่อสินทรัพย์ดิจิตอลพวกเนี้ยนะครับแล้วก็มี NFT ด้วยเนี่ยเอ่อมันจึงควรจะส่งเสริมความรู้เนาะให้เด็กพวกนี้นะครับต้องให้เขารู้จักบล็อกเชนให้เขารู้จักเรื่องของคริปโตให้เขารู้จักเรื่องของNFT นะครับเพราะว่ามันอาจจะเป็นเรื่องของโลกอนาคตมันอาจจะทำเงินได้นะครับนะเราจะเห็นว่าตัวของ NFT มีอยู่ด้วยกันหลายแพลตฟอร์มหลายตัวอย่างเลยนะครับบางอันเราก็ดูไปแล้วอย่าง Audius อะไรพวกเนี้ยจะเห็นว่ามันก็คือการเอาเพลงเอาคอนเทนต์เอางานศิลปะอะไรก็ตามนะที่เป็นทรัพย์สินนะมาใส่อ่า NFT เข้าไปแล้วซื้อขายในโลกบล็อกเชนนะครับนะก็สามารถทำเงินได้ครับ อันนี้อาจารย์ยกตัวอย่าง wallet ของอาจารย์เองนะครับจะเห็นว่านี่เป็นตัวอย่าง wallet หนึ่งในของอาจารย์ที่เป็น hot wallet อาจารย์ก็ไปซื้อ NFT มาเห็นไหมครับเป็นงานมาเป็นตัวอย่างนะครับแต่อาจารย์ก็ย้ำว่ามันจะซื้อได้มันต้องมี wallet นะเข้าไปเพราะว่าพวกนี้เป็นรันในบล็อกเชนมันใช้คริปโตนะครับนะในการซื้อขายเพราะฉะนั้นเนี่ยโอเคถ้าเกิดคุณลืมพาสเวิร์ดใช่ไหมคุณเปิด wallet ตัวเองไม่ได้ หรือว่าคุณซื้อNFT มาแล้วอยู่ใน wallet ของคุณแล้วคุณไม่สามารถเข้า password ได้ที่จำว่าลืม your password ก็คือหมายถึงถ้าคุณลืมข้อความอย่างเงี้ยคุณก็สูญสิ้นหมดเลยนะครับอันนี้ก็คือสิ่งที่คุณต้องระวังนั่นเองครับเห็นว่า NFT ก็ยังเกี่ยวข้องกับ Metaverse ด้วยที่เป็นฐานอย่างที่เราทราบ Metaverse ก็คือฐานข้อมูลขนาดใหญ่นะครับแน่นอน NFT มันโลดแล่นอยู่บนนั้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย งานของใครนิติของใครคนนั้นก็มีสิทธิ์เข้าถึงได้นะมีสิทธิ์ในการเข้าถึงมีสิทธิ์ในการที่จะขายมีสิทธิ์ในการที่จะเป็นเจ้าของนะครับนะแต่ว่าทุกอย่างมันอยู่ในเมตาเวิร์สครับนะในฐานข้อมูลขนาดใหญ่มันก็เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับเมตาเวิร์สแน่นอนนะครับอาจารย์ยกตัวอย่างเรื่องของตัวอ่าที่เป็นตัวละครในเกมอะครับแต่เดิมเนี่ยถ้าเรายึดคอนเซปต์ของลิขสิทธิ์ในอดีตเราจะเห็นว่า ตัวละครในเกมเนี่ยมันเป็นงานมันมีลิขสิทธิ์ของเจ้าของซอฟต์แวร์ใช่ไหมครับโดยหลักมันไม่น่าจะซื้อขายได้ใช่ไหมครับนะเพราะว่าเราเอาตัวละครในเกมที่คนสร้างเกมเขาเป็นคน create เนี่ยมาขายไม่ได้แต่ปัจจุบันเนี่ยจะเห็นว่าตัวละครในเกมเนี่ยมันมีการเล่นกว่าจะสร้างตัวละครขึ้นมาได้ตัวหนึ่งนะที่มีคาแรคเตอร์บางอย่าง มันสามารถซื้อขายกันได้แหละในปัจจุบันก็คือในลักษณะของ NFT เราใช้ NFT ก็คืออันนี้เป็นตัวอย่างของอาจารย์บอกว่าเป็นผู้เล่นชาวเวียดนามที่เขาสร้างตัวละครในเกมใช่ไหมครับพอมันมีเลเวลมันมีคาแรคเตอร์ที่แบบเทพอะพูดง่ายๆนะคนต้องการมันก็
สามารถที่จะขายได้ในปัจจุบันนะโดยทำให้มันอยู่ในรูป NFT ในบล็อกเชนก็ซื้อขายคุณจะเห็นว่าคอนเซปต์เดิมที่ว่าลิขสิทธิ์อาจใช้ไม่ได้กับยุคนี้แล้วที่ว่าโอเคตัวละครในเกมแม้จะเป็นมาจากเกมแต่ว่าผู้เล่นต้องสร้างขึ้นต้องอะไรขึ้นมาเพราะฉะนั้นเนี่ยมันควรจะอ่าเอามาขายได้เพราะฉะนั้นเนี่ยปัจจุบันเกมก็เป็นที่ยอมรับนะว่ามีการซื้อขายตัวละครได้ถ้าเราซื้อเสร็จ เราก็ได้ครอบครองก็สามารถเล่นหรือว่าใช้ตัวละครนั้นได้เลยนะครับนะอันนี้ก็จะเป็นลักษณะของ NFT เช่นกันเพราะว่ามันก็คงมีตัวออริจิน l ลอันเดียวคนที่สร้างก็จะมีเจ้าของคนเดียวเพราะฉะนั้นถ้าขายไปแล้วก็เป็นสิทธิ์ขาดของคนนั้นที่ซื้อไปมันมีการระบุตัวตนได้นะครับด้วยเทคโนโลยี NFT นี้ก็จะเห็นว่ามีอาจารย์ยกตัวอย่างเวอร์ชัน1เวอร์ชัน2อะไรก็ตามครับเอ่อ อาจารย์ยกตัวอย่างการซื้อขายภาพที่จริงๆก็มีเยาวชนนะครับอันนี้เป็นกลุ่มเยาวชนในอินโดนีเซียที่เขาแบบถ่ายภาพแล้วเขาก็เอาไปขายในส่วนของ NFT เช่นกันนะครับสามารถสร้างเงินได้จำนวนมากภาพอาจจะไม่กี่ล้านแต่รูปียแต่ว่าพอมันทำไมครับมีคนมาซื้อเยอะๆนะมันก็ทำเงินได้เป็นพันล้านรูปียได้เช่นกันเมื่อเวลาผ่านไปเป็นปีนะครับนะอันนี้ก็เป็นลักษณะที่เยาวชนใช่ไหมเขาก็สร้างงานนี่เขาภาพตัวเองของเขาเนี่ยแหละ ยังขายได้เลยนะครับนะภาพเซลฟี่ของเขานะครับอ่ะอันนี้เป็นตัวอย่างที่อาจารย์ให้ดูการใช้ NFT ที่มันอาจจะไม่ค่อย incorrect หรือไม่ถูกต้องเท่าไหร่ก็คือการเอาภาพที่มันเป็นเพลนทั่วไปครับอาจารย์บอกว่ามันเข้าใจได้มากเลยนะถ้าเกิดคุณเอาอ่า NFT มาใช้กับงานที่คุณสร้างสรรค์ขึ้นมาเองถ้ามันมีเป็นคนขายเป็นคนวาดเป็นคนสร้างสรรค์เป็นคนครีเอทผลงานขึ้นมาเองแล้วคุณขายเนี่ยมันไม่แปลก แต่ถ้าคุณเอาภาพเอาสิ่งของในชีวิตประจำวันทั่วๆไปครับอย่างภาพอาหารการกินภาพที่มันอาจจะเป็นวิถีชีวิตชาวบ้านเป็นอาหารที่เป็นสิ่งที่สามัญทั่วๆไปมาขายในสระเนี่ยมันก็มีปัญหาว่าเฮ้ยมันเป็นการใช้งานที่มันไม่เหมาะสมหรือเปล่าเพราะว่าภาพพวกนี้ใครก็ควรจะมีได้เป็นเจ้าของได้ใช่ไหมครับมันก็อาจจะเป็นการabuse นิดๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เป็นคำถามที่ตั้งขึ้นมาอันนี้เอาภาพเด็กมาไหมครับมาโพสต์หรือว่าเป็นภาพอะไรที่มันไม่ได้เป็นการสร้างสรรค์หรือว่าเป็นการครีเอทอะไรใหม่ๆอะไรแบบเนี้ยนะครับมันก็อาจจะเอามาอยู่ในรูป NFT คือคนจะซื้อหรือเปล่าผมไม่รู้แต่ว่ามันเป็นลักษณะที่เป็นการสร้างสรรค์ที่ไม่ค่อยถูกต้องนะเพราะจริงๆ NFT มันควรจะใช้ส่งเสริมงานสร้างสรรค์หรือเป็นภาพที่แบบใช้การสร้างสรรค์ขึ้นจริงๆนะครับ นี่มาหน้านี้อาจารย์ก็ยกตัวอย่าง NFT เนี่ยมันอาจจะมีการเอา Data หลายๆอย่างมาประกอบกันก็ได้อาจจะเป็นภาพนิ่งอาจจะเป็นวิดีโออาจจะมีข้อความมีเอานู่นนี่นั่นมาประกอบก็ได้นะครับนะก็สามารถได้เป็น NFT ตัวใหม่ขึ้นมา NFT ตัวใหม่ขึ้นมาได้นะครับส่วนอันนี้ก็เป็นกรณีของการใช้ NFT ของ Adidas นะครับที่เขาบอกว่าเขาก็ขายตัว NFC ด้วยถ้าเกิดว่าใครเข้าไปซื้อ NFC ก็สามารถได้พวกคูปองได้พวกส่วนลดได้อะไรมาซื้อของจริงๆก็ได้นะครับนี่เป็นตัวอย่างที่ Adidas ทำก็ซื้อขายNFT ใน Metaverse นะครับ ส่วนอ่าวัตถุประสงค์ของ NFT จริงๆอาจารย์ย้ำไม่หน้านี้ว่าจริงๆเวลาเราซื้อ NFT เราซื้อ Metadata ครับเราไม่ได้ซื้อตัวสินทรัพย์จริงๆสัทีเดียวนะครับคือคุณต้องเข้าใจอย่างภาพถ่ายผมยกตัวอย่างอันนี้อาจารย์ไม่ได้ยกตัวอย่างแบบนี้แต่ว่าผมยกเพื่อให้คุณเข้าใจได้ง่ายขึ้นคุณวาดภาพแล้วคุณไปโพสต์ขายเนี่ยนะครับนะคุณได้ไฟล์มาแน่นอนไม่ปกป้องใช่ไหมไม่รู้ว่ามันก๊อปต่อไปไม่รู้เลยใครเป็นเจ้าของอะไรยังไงนะมันไม่สามารถปกป้องได้เขากดเซฟกดอะไรแต่ NFT เนี่ย มันจะมีโค้ดมีรหัสมันจะบอกได้ว่าใครเป็นเจ้าของแล้วคนนั้นมีสิทธิ์แค่ไหนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราซื้อภาพเขียนที่อยู่ในรูปดิจิตอลถามว่าเราได้ภาพจริงๆไหมเราซื้อภาพจริงๆไหมมันไม่ใช่อะมันซื้อตัว Data ใช่ไหมมันซื้อ Metadata ที่อยู่ในโลกของออนไลน์เพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆแล้ว Objective ของมันเนี่ยคือเราซื้อ Metadata นะครับเราซื้อตัวของข้อมูลต่างๆนะเพราะฉะนั้นสิทธิ์ในการเข้าถึงหรือว่าสิทธิ์ในความเป็นเจ้าของเรามีแค่ไหนก็ตามที่เราซื้อมานั่นแหละหรือตามที่ตัว Data มันระบุ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันมันเหมือนกับอาจารย์เขาเทียบกับเวลาเราไปซื้อที่เราไม่ได้เอาเราใช้ผ่านกระดาษอ่ะอันนี้มันก็เหมือนกันเราไม่ได้ซื้อรูปจริงๆแต่ว่าเรามีตัว Data หรือชุด Data ใช่ไหมนะที่บอกว่าเนี่ยเราเป็นเจ้าของมันนะแล้วเรามีสิทธิ์อะไรบ้างนะครับเพราะฉะนั้น Objective ของมันคือเวลาเราเป็นเจ้าของ NFT คือเราเป็นเจ้าของ Data นั่นเองถามว่าเกี่ยวกับ IP ยังไงครับเกี่ยวแน่ๆนะเพราะว่า อย่างที่อาจารย์บอกว่าNFT มันเกี่ยวกับ IP ที่สุดเพราะว่ามันเป็นตัวที่หนึ่งมันรันบนบล็อกเชนใช่ไหมครับนะแล้วมันตัวที่บอกว่างานใครเป็นออริจินอลเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเช็คได้ครับว่าอันนี้เป็นของใครนะงานนี้มาจากใคร
นะใครเป็นครีเอเตอร์ใครมีอ่าสิทธิ์นะครับแล้วตอนนี้สิทธิ์อยู่ที่ใครซื้อไปที่ไหนมันเช็คได้หมดตรวจสอบได้นะครับแล้วมันยังเอาไปเทรดบนแพลตฟอร์มต่างๆได้เวลาคนที่เขามาซื้อเขาได้เช็คได้ว่าอันนี้ของแท้อันนี้อ่าของจริงอันนี้ของปลอมหรือว่าใครเป็นผู้มีสิทธิ์กันแน่แล้วนอกจากนั้นยังรู้ตำแหน่งด้วยนะว่ามันอยู่ที่ไหนใครเป็นเจ้าของตอนนี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วมันมอนิเตอร์ IP ได้ว่าเอาไปใช้ถูกประเภทเปล่าติดตามได้ใช่ไหมครับคอนโทรลได้เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจึงเกี่ยวข้องกับ IP แน่ๆเพราะ NFT มันสามารถทำให้เรา identify ตัวงานนั้นแล้วก็ใช้ปกป้อง IP ของเราได้ครับอันนี้ก็คือใจความสำคัญที่อาจารย์พูดในส่วนของ NFT ครับโอเค Okay. So now the last part is the what is DeFi and how it related to IP law. So NFT actually cannot work without DeFi because DeFi is the place that NFT traded as sell and buy. And also DeFi is the place that the liquidity coming to the crypto world. Liquidity from the outside crypto world will be coming to the crypto world using DeFi to provide the liquidity. So in 2023, we can see that many Thailand is number 3, yes, in the ranking of using DeFi. So I think it's very well known about the information of DeFi actually in Thailand. Then the money also for the DeFi is now stable in the $200 billion. It's very huge money that liquid provided in the decentralized finance in the blockchain ecosystem. Why is happened that? Because that many now, especially in 2025 now, this is the data from previous 2 years ago, but nowadays the data is more than this, like double, triple than this, because now is like a crypto asset is legally can be treated as bond, as the security in the USA as an ETF, in Bitcoin ETF, ETF, and now it will be coming Solana ETF, so on, so on, so on. And then many billionaires will be stacking this kind of digital asset like same like gold. That's why it will be enormous time double, triple from nowadays. But it will be in question about is that DeFi will be increased also, because mostly people knowing about that kind of crypto what is only for increasing their capital. They know crypto is just for increasing their money like that. But only less of them, this billionaire using the crypto to explore to maximize this technology, like we discussed previously about the tokenized for a home, tokenized for stock, tokenized for uh, a real asset, real world asset like cars, like the stock, like the shoes, like that. Then any platform nowadays, but like marketplace, etc., is still not yet implement about this kind of technology yet. If we see the traditional finance, they control, they regulate, they limit, they rule our money, and too many people involved in one single transaction. They can block your account. They can limit how you withdraw your money in each day. Yeah, that's our money, but they regulate our money. But with the DeFi, this is pair to pair system. So we don't need third party. So DeFi is kind of that easier you to do buy stuff, easier you to do insurance, easier for you to do like
trading money, easing you to buying asset without middleman. So you just buy from the seller directly using this technology. Many trades, the DeFi product is already there now, like for lending, like for insurance, like that. For example, this is the illustration of DeFi and TradFi interaction. We are already seeing this in my previous more simple illustration about the how the liquidation coming from the outside crypto world to the crypto world. For the centralized exchange, for example, so the legal connection between this party can be seen like this. There is liquidity provider, which is the person also, not institution, can be institution, but mostly person. They providing the liquidity transaction pairing. For example, USDT pairing with the Bitcoin, USDT pairing with the pound sterling, like that. Usually this liquidity provider is coming from bank, traditional bank, but in here liquidity provider can be coming from anybody that have this crypto asset in this blockchain ecosystem. Another one is DeFi that exchange the asset. This is the example of DeFi. Yeah, DeFi of the decentralized exchange, PugiSwap in the Sonic blockchain. There is also next generation of the investment manager, automatically investment manager. There is Beethoven X, the product platform that can automatically act like investment manager to you. Also, for the usually you put in your bank and get kind of dividend every month is like yielding, yield your money in bank like 4%, 3%. In here it is work same, but the difference is you can see the workflow every day and you can get the money every day. You can retrieve, withdraw without any bureaucracy or any administration, useless administration needed. Then it will be do automatically also. Also, there is lending protocol that the money market there. So people deposit money and other people borrow the money. So the lender will be get interest, the borrower will be get need to pay extra to pay the lender interest. And then there is the keeper, and then there is comp holder, which is like the shareholder of this compound. And then shareholder only can detected by the holder of the compound token. Compound is the name of the platform. There is another platform like AAV, Fairness, etc. Many other platforms. This is I choose this because this one is give a good explanation in how the lending protocol works. The other like this is compound. And you can see that you will, if you deposit, then you will get a supply approximately income per year. And then if you borrow, then that is you need to pay 2% like that. So the what is the difference? Who will decide which this one is pay, this one is percentage like this, like this, like this? It's all automatically. If the liquidity is higher, then the rate will be lower. But if the liquidity is lower, the rate you will get the rate higher like that. So a simple mechanism in the system is automatically done by the system. Even there is platform that give you borrow without interest. There is platform like that because the system making the smart contract automatically to invest to blah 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 like that automatic. Yes, but this one is still in beta. Many in project like this in beta is can be error, can be fail, can be success. And this one is the most thing that are very successful now implement the Web 2.0 with the Web 3.0. There is
ownership of the land, ownership of the home, and with the uh, only with the ownership with the token, we can be ownership with the land of home like that. This is the example, the property rent per token. So you will get dividend. So they will buy home for you, and then this home will be rented, and you get the rented rate every years like that. If that building get rented like that, so you buy the token and you wait they got the rented, and they will give you proof, live proof about the information about this building every month. This is the places of the asset you can buy in which place. Now only in USA using in they doing like this. I don't see any platform in any country like now. Maybe they don't still get it how it be done. So the point is how it related to IP law is the DeFi can potentially facilitate the creation of decentralized marketplace for buying and selling IP right. So IPREC mean in this in token, non-fungible token on or the NFT. So will be automate the transfer of right and payment in this DeFi. So so this technology actually is can give flexibility to sell and buy the IP right. That's it. โอเคครับอันนี้อาจารย์พูดถึงเดลฟีนะครับเดลฟีจริงๆมันแปลว่า Decentralized Finance นะครับก็คือการเงินแบบเขาเรียกอะไรมันไม่รวมศูนย์นะครับอันนี้ผมเท้าความนิดนึงนะสำหรับคนที่ไม่เข้าใจคือว่าตัวเอ่อเดลฟีเนี่ยมันแต่เดิมที่เราทำธุรกรรมนะครับนะบนอ่า อ่าทั่วๆไปเราจะผ่านสถาบันการเงินในธนาคารนะครับก็คือเรามีตัวสถาบันการเงินที่รวมศูนย์ทุกอย่างเอาไว้นะครับเอ่อเดี๋ยวผมแปลหน้านี้ก่อนนะครับเจนว่าเรามีตัวสถาบันอ่าการเงินที่เป็นตัวกลางเนาะแล้วก็เวลาเราส่งเงินหรือทำธุรกรรมผ่านสถาบันการเงินสถาบันการเงินก็จะไปทำกับธุรกรรมกับสถาบันการเงินของลูกค้าเราหรือของปลายทางใช่ไหมครับแล้วตัวปลายทางก็จะเหมือนโอเค approve แล้วก็ส่งเงินไปยังปลายทางที่เป็นผู้รับอีกทีนึงอย่างเงี้ยนะครับสมมุติหรือเป็นผู้ซื้อผู้ขายก็อาจจะผ่านแบงค์นะครับแบงค์ก็เอาเงินเข้าแบงค์ของผู้ที่เป็นผู้ซื้อหรือผู้ขายที่ปลายทางอีกทีหนึ่งนะครับอันนี้คือการเงินแบบที่รวมศูนย์นะครับปัจจุบันเนี่ยเดฟี่เนี่ยมันเป็นการเงินแบบที่อยู่บนบล็อกเชนครับมันไม่ได้รวมศูนย์แล้วมันก็สามารถที่จะเป็นอะไรที่มีความปลอดภัยคือจากผู้ส่งไปยังผู้รับโดยตรงจริงอยู่ว่าข้อมูลมันไปผ่านบล็อกเชนนะครับมันอาจจะวิ่งไปหลายที่แต่อย่างที่บอกครับมัน no KYC มันไม่รู้ว่าใครเป็น customer จริงๆนั้นมันก็อาจจะระบุตัวตนไม่ได้นะมันไม่ไม่ know your customer นะครับฉะนั้นเนี่ยพอ no KYC ปุ๊บอาจจะไม่รู้เลยว่าใครเป็นผู้ที่รับเงินเป็นผู้ที่ส่งเงินอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ถามว่ามีความปลอดภัยไหมเนื่องจากมันมี transaction ที่ตรวจสอบได้มันมี timestamp มีอะไรต่างๆก็มีวิธีเช็คของมันนะครับที่น่าเชื่อถือนะครับนี่อาจารย์พูดถึงเดฟี่ที่เอ่อเอาสถิติให้ดูซึ่งน่าสนใจมากว่าประเทศไทยก็เป็นประเทศท็อปเหมือนกันนะครับที่อยู่ในแรงที่มีการเอามูลค่าการรับส่งอ่าในอ่าเดฟี่เนี่ยนะครับก็คือจริงๆเดฟี่มันมีหลายแพลตฟอร์มหลายเอ่อที่ด้วยกันนะครับนะ อ่ามันเป็นคำที่ใช้เรียกรวมๆเพราะฉะนั้นเนี่ยไทยเราก็ไม่น้อยนะครับนะก็มีการใช้ตรงนี้อยู่นะครับเจนว่า Delphi ก็มีลักษณะของเราเข้าไปทำงานอยู่บนบล็อกเชนเพราะฉะนั้นทุกคนมี wallet นะครับเวลา wallet เราจะเอาไปทำ transaction อะไรก็เหมือนกับแบงก์นะครับอาจารย์พูดเมื่อกี้มีทั้งเราฝากเงินได้ใช่ไหมครับนะเราฝากเงินได้เราสามารถที่จะได้ผลตอบแทนหรือว่าอะไรก็ตาม เราขายก็ได้ผลตอบแทนซึ่งเมื่อกี้อาจารย์บอกว่ามันมีอัตราแลกเปลี่ยนใช่ไหมครับซึ่งถ้ามันมีการอ่า liquidation เยอะก็คือมีคนขายเยอะเป็นไงครับตัวของอ่าค่าเงินมันก็จะต่ำใช่ไหมครับแต่ถ้าเกิดว่ามีคนขายน้อยค่าเงินก็สูงเป็นกลไกปกติซึ่งอันเนี้ยมันจะรันโดยบล็อกเชนที่เป็นข้อมูลจำนวนมหาศาลคือเวลาซื้อขายมันซื้อทั้งโลกเพราะฉะนั้นเนี่ย
บล็อกเชนจะเป็นตัวกำหนดข้อมูลนี่ก็จะอัตโนมัติอันนี้ก็จะเป็นการฝากหรือในลักษณะการออมก็ได้หรือว่าอย่างอาจารย์ยกตัวอย่างเมื่อกี้ก็มีเรื่องของการเอาไปซื้อสินทรัพย์ใช่ไหมครับเราสามารถอ่าเอาเอ่อเงินคริปโตของเราเนี่ยเข้าไปใช้ระบบแพลตฟอร์มที่มีไอ้ตัวอ่าเป็นลักษณะทำงานบนบล็อกเชนที่ไม่ได้ผ่านสถาบันการเงินนะครับมันวิ่งไปที่บริษัทที่เราต้องไปซื้อโดยตรง อย่างอาจารย์มีหน้าที่บอกว่าบริษัทแต่บริษัทที่เขามีมูลค่าซื้อขายผ่านทางสินทรัพย์ดิจิตอลคือผ่านทางเดฟี่เนี่ยหรือใช้บล็อกเชนเนี่ยครับก็อย่างมีเทสลามีอะไรพวกเนี้ยนะครับมีเอ่อไมโครสเตจี้อินอะไรพวกเนี้ยจะเห็นว่าพวกเนี้ยเขาก็มีเอ่อตัว transaction วิ่งไปเยอะจะเห็นว่ามันใช้ซื้อขายมันเป็นแพลตฟอร์มซื้อขายได้ผ่านสมาร์ทคอนแท็กอะครับนะแล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยยังมีเรื่องของการให้กู้ยืมใช่ไหมนะที่อาจารย์บอกว่ามันมีการให้กู้ยืมด้วย ในเรื่องของ lending protocol ก็คือมันสามารถไม่รู้หรอกใครเป็นคนกู้แต่ว่าข้อมูลที่แชร์อยู่บนบล็อกเชนมันจะบอกว่าใครควรจะกู้ใครควรจะได้ใครควรไม่ได้ใครควรให้ใครควรไม่ให้ควรจะได้ดอกเบี้ยควรจะเสียไหมเสียเท่าไหร่นอกจากนั้นมันจะมีไอ้ตัวเดฟี่หรือว่ามีแพลตฟอร์มที่มันมีการกู้แบบไม่มีอินเทอร์เน็ตด้วยนะไม่มีดอกเบี้ยด้วยซึ่งน่าสนใจแต่มันอยู่ในรูปของดิจิตอลเคอเรนซีนะครับ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่ได้เป็นถ้าอยากเอาไปแปลงก็ต้องไปขายออกมาเป็นเงินออกมานะครับอาจารย์ยกตัวอย่างมีการแบบเอาตัวของอ่าเรื่องของบ้านที่เป็นสินทรัพย์พวกเรียลเอสเตทพวกอสังหาเนี่ยมาไว้บนตัวของอ่าบล็อกเชนแล้วก็ใช้ระบบที่ไม่ผ่านธนาคารในการซื้อขายอาจจะมีการเช่าผ่านโดยใช้โทเค็นจ่ายได้อะไรพวกเนี้ยใช้สินทรัพย์ดิจิตอลเป็นตัวจ่ายในขณะที่การซื้อขายแบบ property จริงๆในโลก จริงๆในความเป็นจริงมันไม่ได้อยู่ใน Metaverse มันไม่ได้อยู่ในบล็อกเชนไม่ได้อยู่ในฐานข้อมูลนะครับเอ่อทีนี้เอ่ออาจารย์บอกว่ามีมันเกี่ยวกับ IP ยังไงนะครับจะเห็นว่าตัว DeFi มันเหมือนเป็นเอ่อระบบจริงๆมันคือระบบที่รันบล็อกเชนที่เป็นเรื่องการทำธุรกรรมทางการเงินโดยเฉพาะที่มันไม่ผ่านธนาคารนะมันเป็นระหว่างผู้อ่าคนเป็น peer to peer เป็นคนหนึ่งไปยังอีกคนหนึ่งนะครับ ทีนี้ในการใช้ธุรกรรมธนาคารพวกนี้บอกแล้วมีทั้งฝากมีทั้งออมมีทั้งยืมมีทั้งซื้อขายคุณจะเห็นว่าในการซื้อหรือขายเนี่ยนะครับมันมี IP line เข้ามาเกี่ยวข้องนะเพราะว่าบางทีคุณซื้อสินทรัพย์มันก็อาจจะมี IP line เข้ามาหรือบางทีเวลาคุณจะซื้อขายอะไรมันมีการใช้สมาร์ทคอนแท็กคุณทราบแล้วสมาร์ทคอนแท็กมันมีพวกลายเส้นมีพวกประเด็นที่เกี่ยวกับสินทรัพย์ทั้งนั้นนะครับนอกจากนั้นมันยังพอซื้อขายผ่านบล็อกเชนมันยังสามารถที่จะ อ่าตรวจสอบธุรกรรมได้นะครับและสามารถควบคุมหรือไปคอนโทรลสิทธิ์ที่อยู่เป็นสิทธิ์ที่เป็นทรัพย์สินทางปัญญาที่อยู่ในทรัพย์สินดิจิตอลพวกนั้นได้ด้วยครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีความเชื่อมโยงกันอยู่นะครับคุณจะเห็นว่าอันนี้ผมสรุปอีกทีจะเห็นว่าบล็อกเชนเป็นภาพใหญ่ครับเรามีตัวของคริปโตแอสเซทนะที่เราใช้เป็นเครื่องมือใช้จ่ายหรือใช้เป็นเครื่องมือเป็นสินทรัพย์ของเราเป็นเงินน่ะเป็นความมั่งคั่งของเราที่อยู่บนบล็อกเชนใช่ไหม เรามีเดฟี่ซึ่งเป็นระบบการชำระเงินที่ไม่ผ่านธนาคารเป็นตัวกลางนะครับนะอ่าแล้วก็เรายังมีสมาร์ทคอนแท็กที่เป็นเครื่องมือที่ช่วยเราด้วยนะครับในการอำนวยความสะดวกในการซื้อขายในการกำหนดเงื่อนไขในการซื้อขายในพวกเนี้ยมันทุกอย่างเกี่ยวข้องหมดเรามี NFT ก็คือสินทรัพย์เราต้องการระบุว่าเราเป็นเจ้าของจริงเราต้องการ identify มันแล้วเราก็ใช้ตัวนี้แต่ทุกอย่างรันอยู่บนบล็อกเชนเพราะฉะนั้นการแชร์ข้อมูลมันวิ่งไปที่ต่างๆ มันก็อยู่ในบนบล็อกเชนอย่างเราจะตรวจสอบว่า IP เราถูกละเมิดที่ไหนเปิดที่ไหน อันนี้ของแท้ของจริงไหมใช่ NFT เป็นงานของใครอันนี้มีการละเมิดตรงไหนยังไงหรือว่าจะตามไปเก็บเงินจะตามไปอะไรต่างๆมอนิเตอร์มันก็คือเป็นข้อมูลที่ใช้ในบล็อกเชนที่เป็นภาพใหญ่หมดนะครับฉะนั้นเนี่ยอ่าทั้ง5 สิ่งอะมันมีความเกี่ยวเนื่องกันอยู่นะครับประมาณนี้โอเค Okay. So, so now we go to the end of the session. Yes, about the some several questions that we make now can be answered, and maybe some need to be researched about the what the legal consequence if we sell our photo in an NFT. It's have legal consequence or not? And legal consequence if we sell NFT of painting of someone else. Work. And then what are the right of the NFT holder?
and another thing about the regulatory uncertainty of the cryptocurrency market. So any of this question, I believe that we can answer if we have already understand previously. Or maybe there is another question from the participant in here that outside this question. ครับก็Okay.อันนี้อาจารย์ครับ sorry อาจารย์มีคำถามทิ้งท้ายนะครับอาจารย์บอกว่าบางคำถามเราอาจจะตอบได้จากการฟังบรรยายนะครับแต่ถ้าเกิดเรามีคำถามเพิ่มเติมก็ถามได้นะครับอย่างคำถามที่อาจารย์ยกมาก็มีอ่าผลทางกฎหมายที่เกิดขึ้นนะครับถ้าเกิดเราขายงานที่เป็นภาพที่มี NFT ของเรานะครับหรือว่าผลทางกฎหมายที่ตามมาถ้าเกิดเราขายเอ่อ NFT ในภาพที่เป็นงานของบุคคลอื่นจะเกิดอะไรขึ้นนะครับซึ่งผมช่วยตอบก็ได้ว่าในเมื่อ NFT มันระบุได้ใครเป็นเจ้าของคุณขายมันก็ละเมิดลิขสิทธิ์เขานั่นเองนะครับแล้วอะไรคือสิทธิ์ของคนที่ถือสิทธิ์ NFT จะเห็นว่ามันก็คือคนสร้างงานก็คือคนที่มี NFT เพราะเขาขายให้เราเป็น NFT holder เราก็ต้องดูนะว่า license หรือว่า NFT นั้นเขาให้เราทำอะไรได้บ้างเนาะนะครับนะหรือว่าให้สิทธิ์ขาดเราทั้งหมดเราก็เท่ากับเป็นผู้ ที่ซื้องานมันมีลิขสิทธิ์มาแล้วนะครับแต่ว่าเราจะได้สิทธิ์ขาดเลยแบบผูกขาดเลยหรือไม่หรือว่าสิทธิ์ของผู้ที่ขายงานเขายังมีอยู่เหมือนกับอารมณ์แบบเราซื้อหนังสืออะครับว่าหนังสือมีลิขสิทธิ์เราได้งานมาแต่เรามีสิทธิ์แค่ไหนเห็นไหมครับมันก็ต้องไปดูด้วยว่าเขาให้แค่ไหนแต่ถ้าเกิดว่าเขาให้เราหมดเขาโอนให้เราหมดเลยเจ้าของสิทธิ์เขาสละเขาก็สูญไปอย่างนี้ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องดู นี่ก็ถามว่าตัวของTokenize IP Light เนี่ยกับเรื่องของมันมีคดีที่เกิดขึ้นนะในผ่านทางกฎหมายในกรณีปัจจุบันเนี่ยมันจะมีปัญหาหรือเปล่าเพราะว่าโลกทางดิจิตอลโลกของบล็อกเชนมันมีเรื่องของ borderless มันมีเรื่องมันไร้พรมแดนอะนะแล้วมันก็ decentralized หมายความว่ามันไม่ได้มีการควบคุมรวมศูนย์นะครับมันไม่ได้มีใครเจ้าใดเจ้าหนึ่งคุมคนเดียวคุณเห็นว่า บล็อกเชนมันเป็น environment ที่ใหญ่มากข้อมูลมันวิ่งไปหลายที่มีคนใช้ต้องเยอะมันเป็นคอมมูนิตี้ที่ใหญ่เพราะฉะนั้นคนที่ควบคุมข้อมูลจริงบางทีเราไม่รู้จักคนที่เรากำลังดีลอยู่ด้วยซ้ำนะเพราะฉะนั้นด้วยความที่มัน decentralized ด้วยความที่มัน borderless มันจะขึ้นกับกฎหมายยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะอันเนี้ยมันค่อนข้างซับซ้อนนะครับนะเราก็ถามว่าสุดท้ายเนี่ยเราใช้คริปโตเคอเรนซี ตลาดการเงินดิจิตอลมันมีความปลอดภัยแค่ไหนที่เราจะมั่นใจได้ว่าเราจะใช้ DeFi แพลตฟอร์มก็คือไอ้แพลตฟอร์มที่มันมีการทำธุรกรรมโดยไม่ผ่านธนาคารเนี่ยมันจะมั่นใจแค่ไหนมั่นใจได้ดีเท่าไหร่นะครับแล้วเราจะมันจะใช้ติดตามหรือว่าใช้ป้องกันไอ้ทรัพย์สินทางปัญญาได้ดีแค่ไหนจริงๆครับเพราะว่าถ้าเรามีธนาคารเนี่ยเราไปโบยธนาคารได้เราตามธนาคารได้แต่ถ้าเกิดเป็น DeFi อย่างเงี้ย มันเป็นบล็อกเชนอ่ะมันใหญ่มากก็จะไปโบยกับใครไปตามกับใครอ่ะบางทีเราไม่รู้ว่าใครเป็นใครด้วยซ้ำนะครับแล้วถ้าเกิดมันมีการโล่ไหลไม่ปลอดภัยขึ้นมาเพราะว่าข้อมูลมัน Big Data มากมันก็ดีแต่ถ้ามันมีความไม่แน่นอนมันก็พังได้เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้มันก็เป็นเรื่องที่เราต้องตั้งคำถามที่ถามว่านิสิตจะมีคำถามอะไรจะถามท่านอาจารย์ไหมครับถามเป็นภาษาไทยก็ได้หรือว่ายังไงลองดูครับ any question everything is clear ยังไม่มีคำถามครับอาจารย์ คำถาม maybe it's something new for them I think as because we are lawyers so sometimes we don't know much about IT or new technology like this and many of us is gen maybe in they are in generation Y or Uh, generation X something so they don't know much about this question, I think. financial. There is question. No, it's not a question, but it's just I want to share with you. Maybe it's something new for us, for me too. So sometimes uh we have to realize a little bit and take time to study and to make a question. โอเคมี question นะครับ Anisha โอเคเชิญครับ
สวัสดีครับได้ยินไหมครับผมได้ยินครับ พอดีผมสงสัยเกี่ยวกับเกี่ยวกับบล็อกเชนนะครับถ้าตามที่อธิบายเมื่อเช้าว่าเหมือนมันจะมีการติดตามได้ถูกไหมครับผม Okay. So it's a question about blockchain. So how we can monitorize or uh, control the transaction on blockchain? Can we rely on the blockchain technology or something like that? แต่แต่แต่ว่าเอ่อที่อาอืมจารย์บรรยายว่าถ้ามันสามารถที่จะควบคุมหรือคอนโทรลอืมเอ่อหรือแท็กกิ้งกันได้อะครับแต่ว่าคอนเซปต์ของบล็อกเชนที่จากที่เข้าใจตอนแรกมันเหมือนมันจะทำไม่ได้ไม่ใช่เหรอครับก็เลยรู้สึกว่ามันขัดกันอืมอืมอืมก็เลยอยากจะให้อธิบายขยายความตรงเกี่ยวกับบล็อกเชนตรงนี้หน่อยอะครับว่าจ Okay. ริงๆแล้วมันยังไง It's not really clear for him because when we talk about blockchain, it's no KYC, and sometimes we don't know uh, who is the person we handle with, right? So how can control or how can monitor the transaction on blockchain, something like that. Okay, so maybe I will show you something. So this one is called the Ethereum scan or Ether scan. So this one is ledger for any transaction in and out using blockchain. So in here we can see that the latest transaction is 11 seconds ago, and then this will be updated in the near future also. You can see that is the transaction. If we click in here, the transaction value is $54. This is from this contract, smart contract, to this one. This one is recipient. We cannot know who is holding this wallet. This is the represent of the wallet. But what we know is this wallet is hold many transaction in here, communicate with this transaction. So we maybe we don't know who will we transaction with because it will be in the platform automatically. But we can see in this here the latest transaction of this person like that. So we will know that, notice that the historical transaction, this person is newly created wallet, or this is the valid person that have a solid background historical transaction before with the relevant smart contract. So we can trust them like that. And also we can trust also with the smart contract, this one. So this is the smart contract that created in the some kind of platform. It can be the decentralized exchange platform, it can be insurance platform, it can be the lending platform, etc. In this smart contract, we can see many information here from the NFT transfer, from the asset of this smart contract, from the token transfer of the smart contract, etc., etc., etc. So information gathering from here, we can decide by own like self-analysis like that. That's why many institution offering it kind of crypto asset analysis like that. And if you don't have time to make analysis, you can do just buying the ETF like that, like in USA, the billionaire, they just buying the security of the crypto in ETF, and then they trust to the investment manager like that. But if you want to explore yourself in the crypto world, then you need to have the knowledge to understand the smart contract, to understand what is going about this transaction, who is this, how to read
the smart contract, how to read smart contract that have a scam in there, smart contract that have clause agreement that vulnerable or not make benefit for us like that. So the different smart contract with the original license agreement is the smart contract is contain the script or code. So if you don't understand what is the language of the smart contract, for example, this Ethereum is writing in the Solidity language. So if we don't know how to read Solidity language, we cannot understand the smart contract. But we can understand with the information in the website of the platform, because it is the same in the smart contract if you trust the developer of the platform. So we need to check the background of the developer of platform like that. That's why in this blockchain is non-KYC word, but you need to be understand well how the rule of the game like that. โอเคก็ไม่ทราบพอเข้าใจขึ้นไหมครับคือจริงๆอาจารย์ก็บอกว่ามันก็อาจจะเช็คไม่ได้นะว่าใครแต่มันมีการ notify ข้อมูลมาเนาะว่ามี transaction เกิดขึ้นคือมันจะเห็นข้อมูลบางอย่างเท่านั้นเองอะครับแต่บางคนเนี่ยเราจะเห็นเพราะว่าเขามี smart contract เนาะเขาอาจจะเป็นองค์กรอย่างอาจารย์บอกอาจจะเป็นพวกขายประกันอาจจะเป็นพวกนู้นพวกนี้เขาใช้ smart contract ที่มีมันรู้ว่าเป็นใครอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็บอกว่า มันต้องเหมือนเราต้อง trust ตัว developer ด้วยใช่ไหมว่าโอเคแพลตฟอร์มมันน่าเชื่อถือได้ developer มันเป็นใครมันมีการตรวจสอบความน่าเชื่อถือยังไงอ่ะผมฟังดูก็เหมือนกับเมื่อกี้อาจารย์โชว์ให้ดูก็เห็นภาพว่ามีข้อมูลแบบไหนมี transaction ยังไงแต่ถามว่าใครกันแน่ที่เป็นคนทำรายการมันดูได้ไม่ทั้งหมดใช่ไหมมันก็ไม่รู้ว่าเป็นใคร นะครับอันนี้ไม่รู้ว่าเราพอได้ไหมครับมันตอบคำถามเราไหมคือก็คงมอนิเตอร์ได้แต่ไม่ทั้งหมดอะครับเพราะว่ามันแล้วแต่ด้วยว่าคนนั้นเขามีการเขาอาจจะเป็นองค์กรแล้วเขาใช้สมาร์ทคอนแทคแล้วเขามีความโปร่งใสอ่ะเขาก็ไม่จำเป็นต้องปิดบังว่าเขาเป็นใครหรืออะไรแต่ถ้าเป็นคนอื่นมันก็อ่าอาจจะไม่รู้ตัวตนได้อะเขาบอกว่าอย่างแพลตฟอร์มที่น่าเชื่อถือไอ้ non KYC มันก็เวิร์กเพราะว่าตัวคนที่เข้ามาใช้งานเขามีความมั่นใจใน developer ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยโอเคมันก็คิดว่าเขาทำธุรกรรมกับคนที่โอเคอยู่อ่ะมันคงไม่น่าจะมีปัญหานะผมกำลังมองไปถึงว่าถ้าสมมติว่าเราต้องการความเป็นส่วนตัวอย่างเงี้ยครับแล้วถ้า transaction อย่างมันอ่านได้แบบนี้มันจะไม่เอ่อละเมิดสิทธิส่วนบุคคลอะไรอย่างนี้เหรอครับอย่างเช่นสมมุติผมซื้อที่ดินแต่ว่ามันมี อืม transaction ปรากฏอยู่อืมแล้วแล้วจริงๆเราอ่ะไม่ได้อยากเปิดเผยตัวแต่แต่ transaction มันเจอมันโชว์อยู่อะไรเงี้ยครับ เพราะว่าตะกี้ก็เหมือนมีโชว์ถึงเวลาแล้วก็กา transaction รต้องนิดหนึ่งครับ transaction มันจะปรากฏเฉพาะคนที่ทำ transaction กันนะมันเป็น peer to peer นึกออกปะคือถามว่าเราเช็คได้ก็คือแบบเมื่อกี้เราก็คลิกดูได้ในกรณีของคนที่เขาแบบเปิดเผยใช่ไหมเขามี smart contract ที่คลิกเข้าไปแล้วเราดูได้หมดอะไรอย่างเงี้ยแต่ผมคิดว่ามันแค่คลิกลงไปจริงๆคงดูไม่ได้หมดหรอกแต่ถ้าเป็น transaction ทั่วๆไปสมมุติว่าเป็น no name ทำกับ no name อ่ะ มันน่าจะเป็นลักษณะที่เราดูได้เฉพาะ2 คนหรือเปล่าอ๋อตัวต่อตัวใช่ใช่ไหมครับเพราะว่ามันขึ้นอยู่กับตัว Account ของเราที่เข้าไปอะครับโอเคครับพอแต่จะเข้าใจไม่แล้วครับรู้ว่าเราดูคริปโตหรือเปล่าเราเคยเล่นคริปโตไหมมันจะประมาณเนี้ยเออใช่ครับคือปกติแล้วคอนเซปต์ตัวคอนเซปต์มันนะครับผมเข้าใจมาว่ามันแท็กกิ้งไม่ได้แล้วใช่ทีมันแท็นี้พอมันมีกกิ้งไม่ได้คอนเฉพาะโทรลไม่ได้ถ้าเขาไม่ก็คือใช่ถ้าเขาไม่ยอมก็คือแบบเป็นครับผมมันเป็น no KYC อยู่แล้วอย่างที่เราทราบครับแต่ว่าโอเคผมเข้าใจแปลมันอาจจะงงno KYC แต่ทำไมมันมีแท็กได้ก็คือแท็กหน้ามันจะเฉพาะคนที่เขาแบบเป็นคนที่เขาใช้ smart contract แล้วเขาไม่ได้ปิดบังเป็นองค์กรอะไรอย่างที่เมื่อกี้วิทยากรพูดนะครับอันนี้ดูได้แต่คลิกเข้าไปก็ไม่ใช่ว่าจะดูรายการทุกอันได้นะ ส่วนไอ้ตัวของเราถ้าเราเป็นแค่ peer to peer ครับมันก็จะดูได้เฉพาะระหว่างคนที่เป็น peer to peer กับ
ข้อมูลมันวิ่งไปเฉพาะจุดที่เกี่ยวข้องเท่านั้นแค่นั้นเองซึ่งคนที่เกี่ยวข้องเขาก็ดูไม่ได้ด้วยนะว่าเราเป็นใครแต่ถามว่าความเป็นส่วนตัวมันก็ได้ครับเพราะว่ามันไม่รู้ว่าเราคือใครอ่ะมีแค่เราเท่านั้นที่ออนเข้าไปแล้วรู้ครับอืมอืมโอเคครับขอบคุณครับเดี๋ยวอันนี้ผมหมดคำถามนะครับ Okay. More question for the other oh. Okay, if they have any question later, maybe I can send you an email in private to answer them because I think your Okay. time is already today because now it's 15 and 10. So the last thing is the most important today. I would like to invite everyone to turn on the camera and just make a capture of the monitor like an evidence for uh, seminar today ครับก็เดี๋ยวผมขอรบกวนทุกคนเปิดกล้องให้ผมนิดนึงครับได้ไหมเอ่ยผมจะแคปหน้าจอเป็นหลักฐานโอเคครับ thank you ออกซาน่าโอเค and โอเคครับขอบคุณนะครับนี่ครับ one two three ผม two โอเค one two three another one thank you very much okay well on behalf of Faculty of Political Law and Science, Burkhardt University, I would like to say big thank you to our speaker today and Thank you. Bye. for giving us a special lecture. We keep in touch, and I look forward to uh, our collaborating against in the future or maybe shortly. Okay, thank you very much. อาจารย์คะเหมือนมีคำถามในห้องแชทค่ะครับเอ่อวิทยากรอยู่กับผมอยู่ไหมสักครู่นะครับ Okay, we have the last question from our Russian student. So you can see in chat box. Okay, what law or legal acts regulate crypto, blockchain, smart contract, etc., in Thailand, especially? So it's question for me. Okay, we have a Digital Asset Protection Act right now, controlled by Exchange Stock of Thailand, and I can send you the text. Maybe I think the text is translated already in English. Yeah. So I will send you the app. And we have many announcement of stock exchange market of Thailand also because the DeFi platform, NFT or digital asset platform now is now are controlled by stock exchange market of Thailand authority. I will send you everything Oksana in English because normally they translate in English all of announcement and regulation for that. Okay. Okay. มีคำถามอะไรเพิ่มเติมไหมครับ ก็คิดว่าคงได้โดยเฉพาะผมว่าส่วนที่สำคัญคือส่วนเช้าหน่อยนะเพราะว่าเราอาจจะแบบได้ใช้เยอะหน่อยนะเพราะว่าพวกลายเส้นพวกอะไรพวกเนี้ยคือเราในฐานะที่เป็นยูเซอร์เองเราก็คงจะได้เห็นจริงๆถ้าเราแบบพลิกพวกปกซีดีพวกอะไรพวกเนี้ยถ้าสมัยก่อนเนี่ยมันจะมีพวกลายเส้นพวกนี้กำกับมันมีสัญลักษณ์พวกนี้กำกับมีตัวไอตัว CC by หรือพวกนี้กำกับอยู่อะครับจริงๆอันเนี้ยก็สำคัญเพราะต่อไปถ้าเราแบบเขียนบทความเราตีพิมพ์เราอะไรก็ตามมันโดยเฉพาะไอ้ตัวที่เป็นไอ้พวก Open Source นะครับ Open Access อะไรต่างๆฐานข้อมูลเปิดพวกเนี้ยสามารถให้เราเมนชั่นได้ครับอันนี้ก็
เราน่าจะเราสำคัญที่อย่างเราต้องเอาแวร์ด้วยถ้าเอางานคนอื่นมาใช้อะครับบางคนเขาห้ามเราแปลทั้งดุนก็ทำไม่ได้นะครับถ้ามันไม่สามารถที่จะแบบ non deliberative อย่างเงี้ยนะครับเป็น ND อย่างเงี้ยนะครับก็ไม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าอันเนี้ยเป็นพาร์ทที่สำคัญแต่ว่าอันหลังมันค่อนข้างเทคนิคนิดหนึ่งครับมันเป็นเรื่องของบล็อกเชนเรื่องอะไรจริงๆผมเพิ่งเริ่มเรียนรู้ได้ไม่นานเพราะว่าเพื่อนก็มาบอกว่าโอเคลองดูอะไรเงี้ยก็เลยแบบพอแปลได้พอมีความรู้บ้างแต่ถามว่าถ้าลึกๆจริงๆแบบเนี้ยผมว่ามันเป็นทักษะที่นักกฎหมายเราต้องเป็นนักกฎหมายสายนั้นด้วยอ่ะสายแบบคริปโตสายเทรดสายอะไรพวกเนี้ย ถ้าเราได้ตรงนั้นเราอาจจะเป็นตัวตนนะสร้างแบบเอกลักษณ์ให้เราเนาะเรามีไอพีด้วยเรารู้เรื่องพวกนี้ด้วยเพราะว่าเอาจริงอะไรนี่มันสเปซิฟิกมากคนที่แบบมันต้องใช้ศาสตร์วิทยาการนะคนที่จะรู้จริงๆมันต้องจับหลายด้านมารวมกันนะเนาะนะครับแต่เราจะเห็นว่ามันสุดท้ายเนี่ยมันเกี่ยวกับวิชาเราเพราะว่าเราเรียนCreative Economy Creative Economy ที่เราเรียนไป2 วีคกับผม มันเป็น Product ใช่ไหมมันเป็นอะไรที่จับต้องได้ที่แบบเป็น Product จริงๆเป็นเรียลจริงๆนะครับแต่ว่าถามว่าถ้าเป็นดิจิตอลที่มันเป็นข้อมูลเป็นโค้ดเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะครับที่มันแบบจับต้องไม่ได้จริงๆอ่ะมันก็เป็นสินทรัพย์ที่ใช้ครีเอทีฟได้ใช่ไหมครับอย่างภาพวาดทำกราฟิกทำฟอนต์ทำอะไรต่างๆพวกเนี้ยมันติด NFT เข้าไปได้หารายได้ได้จะเห็นว่าพวกเนี้ยมันก็ ต้องใช้ IP คุ้มครองเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยมีการบรรยายในวันนี้ขึ้นมาครับนี้อาจารย์อาซัมเนี่ยแกเทรดด้วยแกนี่มีค่าตอบแทนวิทยากรแกยังขอเป็นคริปโตเลยนะครับนะเดี๋ยวผมต้องจัดการเป็นคริปโตเพราะฉะนั้นเนี่ยอ่าแกเป็นสายเนี้ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันหาคนยากอ่ะที่จะรู้จริงๆคนที่รู้จริงๆก็ไม่รู้ IP อย่างเงี้ยครับมันก็ค่อนข้างอ่า ลำบากก็เลยอันนี้ถือว่าก็โชคดีที่ได้จริงๆเป็น MOU กับทางคณะเราด้วยนะครับเราก็มีคนแนะนำอาจารย์อัสสัมมาว่าอาจารย์อัสสัมน่าจะพูดได้นะครับอาจจะมีติดขัดในช่วงแรกบ้างสัญญาณอาจจะไม่ค่อยดีนะครับเป็นเรื่องปกติของอินโดนีเซียเป็นเกาะนะถ้าใครเคยไปก็จะพบว่าสัญญาณอาจจะมีปัญหาบ้างอันนี้ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับทีนี้ในสัปดาห์หน้านะครับ ผมคิดว่าในส่วนของ IP ผมจะพอแค่นี้นะครับคือผมคงไม่พูดเรื่องพาเทนละเดี๋ยวเวลาเราไม่มีนะครับในสัปดาห์หน้าผมจะไปเรื่องอ่าเป็นเศรษฐกิจระหว่างประเทศละเป็นเรื่องการค้าบ้างมุกเป็นอันนั้นบ้างนะแต่ว่าก็เป็นอิชชูที่มีความสำคัญกับบ้านเราแหละพยายามจะให้มันลิงก์กับ Creative Economy นะครับแต่ว่าหลายคนอาจจะไม่เคยเรียนเอ่ออ่ากฎหมายเศรษฐกิจระหว่างประเทศมาก่อนเดี๋ยวผมปูพื้นก่อนแล้วก็ เอาหลักการสำคัญแล้วเรามาดูว่าไอ้เรื่องกระแสสงครามการค้าตอนเนี้ยนะครับเรื่องของการสวมสิทธิ์เรื่องของการเป็นเอ่ออะไรอ่ะการ local content อะไรต่างๆเนี่ยเราก็จะพูดนะครับแล้วก็ในคาบท้ายๆเราจะพูดเรื่องการลงทุนนิดนึงเพราะปัจจุบันเรามีปัญหาเรื่อง nominee เยอะเนาะมันก็เกี่ยวข้องกับเอ่อเรื่องที่เป็นปัจจุบันนะครับเอาประมาณนี้นะครับในเทอมนี้ก็จะประมาณนี้ส่วนงานที่ผมบอกให้ทำเดี๋ยวผมเอ่อ จริงๆผมอยากให้ทำเป็นบทความชิ้นหนึ่งครับแต่ไม่ต้องเขียนเยอะนะครับไม่เกิน10 หน้าเรื่องอะไรก็ได้ครับที่คุณสนใจเลยนะครับจะเป็นในส่วนของท่านอาจารย์ศิริศักดิ์ก็ได้นะครับเดี๋ยวผมคุยกับอาจารย์ศิริศักดิ์ว่าโอเคอาจจะให้อาจารย์ช่วยตรวจถ้าเราสนใจในส่วนของอาจารย์ศิริศักดิ์ส่วนผมก็จะอ่าดูในหัวข้อของผมนะครับขอให้เป็นเรื่องที่เราเรียนหรือเกี่ยวเนื่องนะครับ อาจจะเป็นเรื่องวันนี้ก็ได้นะครับอยากจะเขียนก็ได้เป็นบทความที่มีอ้างอิงนะครับเอ่อทีนี้ผมเอ่อจะกำหนดให้ส่งคือเราเรียนบล็อกแรกแต่ว่าเนื่องจากเราจะจบแล้วนะครับวันนี้ผมให้เวลาคุณทำถึงเดือนตุลาคมเลยนะครับเพราะฉะนั้นคุณสามารถส่งได้ในวันสิ้นเดือนตุลาคมก็เอาวันที่31ตุลาคมได้นะครับเดี๋ยวผมจะบอกอีกทีว่าส่งยังไงนะครับ โอเคนะครับ I don't know if Osana understand for the assignment I ask you to write any topics as you want just an essay not exceed than 10 page yeah. Okay with the reference like academic paper 10 page maximum so 5 6 up to 10 page okay every topic you need about the
this class is can be the topic of อาจารย์ศิริศักดิ์ competition law or consumer protection law or my topics in intellectual property right on the topics today about digital asset and IP law as well or international trade or international economic law that we will study next week and or investment law that we started at 10 page, 10 page for next week. next week is about the international economic law. When we need to write, when the during deadline what time? you can start now, but the time limit you can send to me. The time limit the deadline is the 31st October. Yeah, so you have more than 2 months to work on it. Okay. And next week, we will see at the university. It will be on-site class for next week. Okay. Okay, 10 thank you หน้า for นี้ today. ครับ 10 หน้านี้รวมอ้างอิงไหมครับอาจารย์ รวมครับก็คือเป็นเชิงอัดข้างล่างครับ6 ถึง 10นะครับ six up to 10 pages นั่นก็ประมาณนี้ครับอันนี้เป็นคะแนนในส่วนของงานนะครับ สัปดาห์หน้าเจอกันออนไซต์นะครับ วันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกคนมากครับ วันนี้มันเป็นภาษาต่างประเทศมันหนักหน่อยนะครับ ก็เลยประมาณสัก4 ชั่วโมงก็พอคือคุยกับอาจารย์อาซัมแล้วบอกว่า4 ชั่วโมงก็น่าจะโอเคครับ ถ้าเกิดไม่งั้นมันจะลึกมากเกินไปนะครับ ซึ่งถามว่าคนแปลก็ไม่ไหวนะเทคนิคมากนี่ผมว่าไม่ไหวเหมือนกันนะครับนะโอเคนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ วันนี้ขอบคุณทุกคนมากครับ สวัสดีครับ